ความอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันขอความสุขอันสมบูรณ์นี้จงมาเกิดมีกับท่านทั้งหลายทุกท่านตลอดกาลนานเวลานี้เป็นเวลาอันเป็นสุภมงคลการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐนับว่าเวลานี้เป็นเวลาเป็นมงคลเป็นอย่างมากที่ทั้งสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายนัดกันมาพระสุมจุ่มนุมกันเพื่อมาฟังเทศน์การเทศน์ครั้งนี้อยู่ในหลักของพุทธพิธรัชธรรมทางเจ้าภาพได้กำหนดหัวข้อว่าขอเทศน์เรื่องขันติธรรมขันติแปลว่าความอดทนขันติก็อยู่ในมงคล38เหมือนกันคนใดมีความอดทนได้ก็เป็นมงคลของคนนั้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้ปฏิบัติมาทั้งหมด10 ข้อด้วยกันจนกระทั่งวันแรกจนกระทั่งวันสุดท้ายคือฉลองราชครองราชสมบัติปกครองประเทศไทยได้60 ปีนานกว่าเปิ้นเมินกว่าเปิ้นมหากษัตริย์ทั้งหลายในทั่วโลกที่ได้ยินข่าวมาบัดนี้เราจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระเจ้าอยู่หัวและเป็นโชคเป็นนาบุญของเราทั้งหลายทุกคนบ่มีไอ้อย่างมาเปรียบมาปราณได้แล้วทุกคนน้อยใจในวาสนานาบุญของตัวเองกินยาตายก็มีฆ่าตัวตายก็มีไปรับข้อมูลที่บ่ถูกต้องเลยไปฆ่าตัวเก่าเป็นการบ่ถูกต้องเพราะการที่ไปทำลายชีวิตตัวเก่านั้นบาป2 ชั้น 3 ชั้นทั้งที่บ่มีความผิดอย่างที่จะต้องไปฆ่าไปแกล้งมาน้อยใจในวาสนาในนาบุญของตัวเองเท่านั้นพลาดรับไปขอไม่ยิงบ่เล่นโดยกินยาตายประท้วงไม่ยิงก็ควรตายคนอย่างนี้เขาได้มาแล้วมันก็บ่มีความสุขคนที่เมื่อวันที่นี่คู่กันหมายมั่นปั้นเหมาะเมื่อรุนมาเบาะออกง่ายๆและเอาได้มาแถมมันก็จะเบาะออกง่ายๆจ้ะนะเพราะว่าเอาได้ข้อมูลที่มันบ่ถูกต้องเขามีบุญมีสมปานแก่กล้าทุกคนการที่เขารู้นักหันนักได้ยินนักเนี่ยมันเป็นบุญของเขาหมู่ที่ไปทำลายชีวิตของตัวเองนั่นคือหมู่บ่รู้นักบ่ได้ยินนักบ่ได้ไปหันนักก็เลยทำอัตตวินิบาตกรรมให้แก่ตัวเองถ้าไปหันประเทศต่างๆบ่ต้องไปยุโรปแค่ประเทศเอเชียนี่ก็ตามเขาจะอ่านว่าประเทศต่างๆนั้นที่อยู่แวดบ้านเอาเมืองเอานี่ทุกข์ยากลำบากยิ่งกว่าเอาเป็น10 เท่าเร็วเพิ่งใดก็มีแต่สิ่งแวดล้อมที่บดีบางงามปลากันไหลเข้ามาเยี่ยการบ้านเอาเมืองเอาพอรถจอดพบล้นคือรถเป็นหมู่ขบกพ้องเสียมพ้องค้อนพ้องเพิ่นจะเอาไปฆ่าไปแกงที่ไหนหมูเพราะบ้านเพิ่นหาเงินเปิดอาชีพบ่ได้สะดวกสบายเช่นเอา
ถ้าไปหูไปอ่านแล้วก็มันน่าจะดีตายอยู่ในเมืองไทยการที่เรามาฟังเทศน์ถึงวันเนี่ยเพื่อเราจะได้รับข้อมูลที่มันถูกต้องและเอาบัตรคำเจริญเมืองไทยนี่คือความสะดวกทุกอย่างการปกครองระบอบประชาธิปไตยบ่บีบบังคับอย่างกันใครจะประกอบอาชีพไปอย่างตามความประสงค์ของตัวเองของสิ่งนั้นบ่ผิดกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองบ่ทำลายชีวิตของอื่นบ่ผิดศีลผิดธรรมอันนั้นมันมีความจำเป็นเพราะว่าจะทำความเดือดร้อนให้แก่หมู่แก่คณะจะทำให้ใส่สวนก็ได้ค้าขายก็ได้อาชีพทุกอย่างวันดีคืนดีปั้นพระเจ้าขายก็ได้ซื้อผ้ามาปั๊มเป็นยันก็ได้เขาขายได้สะดวกสบายมันบ่ผิดกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองผิดศีลผิดธรรมวันนี้ตั้งแต่เข้าประตูวัดมาจนถึงใกล้พระพุทธไสยญาติรู้สึกอบอุ่นใจทั้งญาติโยมข้างนอกนุ่งขาวห่มขาวตั้งละอ่อนถึงคนเฒ่าคนแก่โยกมือไหวในรถไผเป็นไผบัวสล้อนกันกองหันยกมือไหวแล้วก็อุ่นใจแล้วเข้ามาถึงในบริเวณพระสงฆ์พระเจ้าลุกทำความเคารพกันก็ออกไม่ออกสถานบุญก็ยกมือไหว้กันและมหันต์ละอ่อนลูกหลานตอบปัญหาธรรมะตอบปัญหาพุทธประวัติเฉลียวฉลาดกันมีความอบอุ่นใจเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นบุพเพกตะปุญญาตาบุญได้ชาติแล้วฝังหลังของเอาที่ได้มาพบถ้าบุญเอาบดีเอาไปเกิดต่างจังหวัดบัดทักไกลนอกตามจังหวัดภาคใต้นี่ในประเทศไทยนี่เขาจะมานั่งกันอย่างนี้ไปได้ยิ่งเป็นคนสำคัญเป็นผอ.ครับเป็นนายอำเภอเป็นปลัดในการเป็นเจ้าคณะอำเภอในการตาแวกน้อยลูกปืนมันจะมาเมื่อใดบุญมาเรือไปบินทำบาตรมาเจ้าไปแน่นยังหรือไผ่ใส่ก็เอาไปใส่ก็แล้วไปก็มีดไปฟันคอผู้เจ้ามันบ่ได้สร้างบุญไว้แต่ชาติแล้วฝังหลังบ่ได้ไปเกิดที่อย่างที่เฮานี่พระเจ้าอยู่หัวตอนนับถือศาสนาเดียวกันถึงศาสนาเฮาคือพระพุทธศาสนาพระบรมราชโอวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกคำบอกว่าจะเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นใครก็ตามฟังแล้วเป็นพุทธวจนะของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นนายกก็เป็นคนนับถือพุทธศาสนาถ้าเอาไปอยู่ต่างประเทศนอกเขมรนอกลาวนี่เขาจะทุกข์ยิ่งกว่านี้เพื่อจะมาได้กล้าพูดอย่างนี้เพราะเหตุว่าได้ข้อมูลที่ถูกต้องมีทุกเจ้าลาวไปอยู่ตัวเองถามทุกอย่างคับแค้นใจมากการปกครองเหมือนประเทศไทยมีพระองค์หนึ่งจบปริญญาโทที่วัดมีโทรศัพท์มาบอกว่าเจ้าวาดมรณภาพเจ้าวาดเป็นระดับถ้าจะว่าในประเทศไทยก็ขนาดเจ้าคณะภาคอย่างบ้านเราเนี่ยเป็นภาค7มีอยู่อำเภอจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดแม่ฮ่องสอนภาค7เนี่ยเจ้าคณะภาคจะอยู่ที่กรุงเทพรองจะอยู่ที่
วัดปทุมกรุงเทพและวัดศรีโสดาเจ้าคุณนิมนต์เมธีทุกเจ้าที่ว่านั่นก็ระดับภาคปกครองระดับภาคแต่บ่รู้ห้องเป็นภาคคือเป็นประธานมรณภาพเพิ่งก็ไปนึกว่าจะอยู่อย่างเมืองไทยขอเอาสรีระร่างของพระไว้สักปีหนึ่งก็พระราชทานเพลิงมาได้100 วันก็บ่ได้เดือนก็บ่ได้50 วันก็บ่ได้ต่อรองกันมาเพื่อนถือเผาภายใน3 วันออกไปออกมาได้7 วันแต่นึ่งพระสงฆ์พระเจ้าที่เป็นหัวใจของชาวพุทธได้มรณภาพก็โศกเศร้าถึงขนาดนั้นแล้วขอเอาศพไว้บำเพ็ญไว้สากันสัก100 วันก็ไม่ได้เดือนก็ไม่ได้แค่7 วันมันบังคับจิตใจคนขนาดไหนชาวพุทธขนาดไหนแต่ของเอานี่บัดได้เป็นแจ้งที่กัมพูชาก็อย่างเดียวกันยิ่งประเทศพม่ายิ่งหายใหญ่มันมีการสนับสนุนอย่างกันอยู่ก็ตามมีตามเกิดทุกเจ้าต่างเอานี่ไปทอดพระป่าทุก3 เพื่อได้เป็นเจ้าคุณน่ะที่ประเทศพม่าเอามาทอดสัก100 เพื่อก็ไม่ได้เป็นทั้งหมดประเดียวเพราะว่าเปิ้นรู้ความสำคัญในทางศาสนาของเรานี่เป็นโชคของเราบรรพบุรุษได้เลือกเอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติถูกต้องหมดแล้วเอาเดินทางด้วยกันเอาจึงมาพระสูมจุ่มนมกันเวลานี้ด้วยความบ่มีอันยังคัดข้องมองใจสักอย่างฝนก็บ่ตกฟ้าก็บ่ห้องจึงขอถือโอกาสนี้ขอบคุณอนุโมทนากับเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดทุกวัดโดยท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ประกอบด้วยคุณธรรมเรียกว่าโสวัจจตาความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายในด้านคารวะด้านทางโลกก็ขอขอบคุณทุกท่านโดยโสวัจจตาความเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายเฮาบ่ขัดข้องมองใจกันขัดถ้อยขัดจ้อนนี่ยิ่งขัดยิ่งขาวยิ่งสะอาดขัดคอกันนี่มันมีอย่างเดียวนะตากบุญพลือลองขัดก็ได้เฮาก็เลยบ่ขัดคอกันเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นนายกอบตเป็นอบตเป็นปลัดผู้อย่างมีความร่วมมือกันหมดแสดงว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริงพระพุทธเจ้าเป็นถึงเชื้อชาติเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ดังที่เรารู้แล้วเพิ่นประจำเป็นจะต้องศึกษาเล่าเรียนอย่างมากมายพระองค์ไปหั่นเข้าใส่เรียนแบบมหาวิทยาลัยไปหั่นแต่คนแก่คนเจ็บคนตายไปหั่นแต่ทุกเจ้า4 อย่างเพียก็เก็บมาคิดละถามนายสารถีว่านี่คืออันหยังคนแก่โอ้ลูกโกโอยนั่งโกโอยเจ็บหัวเข่าเจ็บแนวเจ็บต้องมันมีความทุกข์สอกไม่เต้าเดาลงเดือดตอยจมตอยถามสารถีว่าทุกคนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าสารถีว่าเป็นอย่างนี้ทุกคนพระเจ้าค่ะ
เราทั้งสองก็เหมือนกันจะต้องแก่แบบนี้ไปหันแต่คนเจ็บคนป่วยปุ่มต้องดิ้นกดกัดมันมีพี่มันมีน้องมันมีหมอมันมีพยาบาลคอยดูแลเดือดเป็นกรรมเป็นเวรอย่างลำเดือดป่วยไข้ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นเหมือนกันหมดไปหันแต่คนตายหมูแห้งหมูกาซับไส้ลากออกมาตาถลนออกตึงสองเบ้าตาลิ้นจุกปากนอนไปทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้แค่เนี้ยพระองค์ก็สำนึกได้ว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนี้แล้วมีข้ออุปมาเปรียบเทียบกับพระองค์น้อยเดียวปัญหามีเงื่อนแก้ไม่ใช่ปัญหามีเงื่อนแขวนคอตายเอาแก้มาได้คนอื่นแก้เอาได้พอเราเกิดแก่เจ็บตายได้ต้องมาเกิดต้องมาแก่ต้องมาเจ็บต้องมาตายได้พระองค์ไปหันใจสมณะหันทุเจ้ามีอาจารย์กิริยาเรียบร้อยเหมือนทุเจ้าในอำเภอสารพีนมาดิ้นรนบักกวนกวายอย่างสักอย่างมีกิริยาดีมารยาทดีเป็นที่ฮักที่เคารพสักการะบูชาพระองค์จึงคิดขึ้นมาว่าหาสร้างบารมีเป็นอย่างหนึ่งเรียกว่าเนคขมมะบารมีนั่นก็คือออกบวชบักเกี่ยวข้องกับอย่างสักอย่างกระตางบาทหนึ่งสลึงหนึ่งกับบักเกี่ยวข้องทรัพย์สมบัติให้นาสาโทบักเกี่ยวข้องอย่างกับอย่างตัวอย่างในที่สุดพระองค์ก็บวชทรงแสวงหาโมกขธรรมไปศึกษาจำจากสำนักอาจารย์ที่สาประโมกข์ต่างๆก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในสมัยนั้นเป็นสมัยศาสนาพราหมณ์ดังที่เขาจะหันพระเจ้านิมนต์พระเจ้าไปสังฆะแต่งขันสูตรขึ้นเข้าเปลือกควักหนึ่งเข้าสารควักหนึ่งผ้าขาวผ้าแดงเนี่ยยังใส่กันตั้งอยู่มีผลประโยชน์อยู่ตุจาเตียนก็มีผลประโยชน์อาจารย์โมนี้ก็ยังมีผลประโยชน์อยู่ก็เลยตัดสินใจเบาในที่สุดพระองค์ก็เลยบำเพ็ญเพียรทางใจมีพุทธประสิทธิ์ออกมาว่ามโนปุพังขมะธรรมามโนเศรษฐามโนมายาทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานใจเป็นประธานสำเร็จที่ใจงามไอ้อย่างในโลกนี้นางงามกลางบอกว่าจะเป็นนางงามตำบลนางงามจังหวัดนางงามอำเภอนางงามประเทศนางงามมันก็เหมือนปีหน้าจะเปลี่ยนไปละคนงามมีหรือนั่นเลยยิ่งเข้ามาสมัยงามน้ำใจนี่มันงามเมินงามตั้งแต่นอดไปเกือบตายแล้วก็ยังงามอยู่อย่างครูบาเจ้าศรีวิจัยงามอยู่ตลอดประเดียวทั้งที่บ่หันเคยหันหน้าหันตาเพิ่นเกิดมาบัดตาลเพิ่นไผ่มาว่าครูบาศรีวิจัยบดีนี่เขาโคตรแปลนแล้วเอาทางใจคนจะงามแค่ที่ใจใช่ใบหน้าคนจะสวยจัญญาใช่ตาหวานเพราะฉะนั้นการที่เอามาฟังเทศวันนี้นี่เขาจะมาอาหารทางใจอาหารทางร่างกายเขาเหลือกินบ่มีไฟอดตายตั้งตายมีแต่ตุ้ยตายเนี่ยเส้นเลือดแตกตายกินนักลงไปเร็วไปได้มีก็อาหารการกินในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ในดินมีแมงมันป่ายไม้มีมดส้มคนใดกั้นจ่ายนี่ก็สมควรที่ตายมันขี้ค้านวันนี้วิทยาการโดยเพื่อนมหิมหาโดยเพื่อนสองอาหารสมองตั้งระดับอนุบาลไปจนถึงปริญญาเอกด็อกเตอร์ไม่ต้องไปทำต่างประเทศทำในเมืองไทยก็ได้เวลานี้เพราะเวลานี้เอากำลังอ่านทางมันสมองเอาไปเรียนหนังสือจากครูบาอาจารย์ก็อ่านป้อนเข้ามันสมอง1+1เป็น2 2+2เป็น4 4+4เป็น8ได้จากครูบาอาจารย์เป็นผู้สอนเอาจึงท่องได้สบายอ่านมันสมองแล้วก็ขึ้นบนห้วยบนดอยก็มีครูบาอาจารย์ไปสอนหนังสือเขาบางครั้งครูโดนนักเรียนด่าก็มีครูไทยไปสอนนักเรียนชาวเขานักเรียนเนี่ยอันนี้เลขอะไรเลข2บวกอีก2เป็นเท่าไหร่เป็น4 2 บวก 2เป็นเท่าไหร่เป็น4ค่ะวันปู่ครูเปลี่ยนสูตรทำไม1 บวก 3เป็นเท่าไหร่พอหน้ากันมั่วๆมากครูบอกว่าพวกนี้สมองไม่ดีเรียนแล้วไม่จำ2 บวก 2เป็นเท่าไหร่ก็มีไปตอบครูก็บอกว่าเป็น4 1 บวก 3เป็น4ปากันพอหน้ากันมั่วๆมากครูนี่วอกเน่ามาแต่ว่า2 บวก 2เป็น4วันนี้วัน1 บวก 3เป็น4โดนละอ่อนด่าครูนี่วอกเน่าครูก็เลยอธิบายเอาเลข3หันแล้วก็เอามาใส่เป็น1เป็น4มันได้ผลต่อเดียวกัน3 บวก 1ก็4 2 บวก 2ก็เป็น4ถึงจะหูอันนี้คืออาหารเข้ามันสมองหูหนังสือเรียนหนังสือตัวเจ้าวัดหนองเพิ่งจบปริญญาตรีก็เพราะว่าเรียนหนังสือถ้าใบเรียนก็บูหมายความว่าในเมืองไทยวันนี้อาหารร่างกายก็เต็มเพียบอาหารมันสมองก็เต็มเพียบขอบคุณสัมมาคารวะกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระเจ้าพระสังฆาธิการทุกรูปขอบคุณกับญาติโยมทั้งหลายที่สละเวลามีก้าแต่เนี้ยอันยังก็แต่งข้าวต้มขนมกันรถข้าวแตนกันตื่นข้าวแตนกันก็ได้สตางค์ไปฮะแบบนี้ละว่าง่ายสอนง่ายขอบคุณท่านทั้งหลายด้วยบุญบารมีที่เฮาสะสมมาตลอดถึงธรรมวันนี้ขอให้เป็นปัจจัยบรรดาท่านทั้งหลายถึงทุกเจ้าพระนายถึงปัจจัยไม่ยิงมีแต่ความสุขความเจริญนิดมากล้าขึ้นมีโชคไม่ลาภพอจะไปลืมว่าเฮาเกิดมาเป็นคนนี่เป็นโชคของเฮานับบุญของเฮาแล้วแต่อย่าไปลืมโชคอันใหญ่หลวงของเฮาแต่กลับไปเป็นอย่างอื่นพยายามเอาธรรมะมาบังคับจิตบังคับใจจะไปสวดเสียเรียบไปคือมันแล้วไปหายไปอโหสิกรรมในหลวงเพิ่นต้อมเป่งมานักโทษที่อยู่ในคอกอภัยหรือเขาได้ออกคอกออกขังยกโทษหรือเขาตลอดเวลาคนเอาก็มีการอภัยให้กันการอภัยนี้ก็เรียกว่าอภัยทานการที่ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเสียเวลาผัวเมียอยู่ด้วยกันลูกเต้าอยู่ด้วยกันทุกเจ้าพนายอยู่ในวัดวาเดียวกันก็อภัยให้กันพ้องทำอย่างที่พระพุทธเจ้าเป็นธรรมมัชฌิมาปฏิปทาก่อนจะรัสรู้นะเข่งน้ำไปก็บ่ไหวญาณน้ำใจก็บ่ไหวเอาข้อสายกลางถ้าสายกลางเขาใส่กันว่าอยู่ที่ไหนก็ได้เป็นแก่บ้านก็ได้หลายสมัยเป็นกำนันก็ได้หลายสมัยเป็นนายกอบตก็ได้หลายสมัยถ้ามันเข่งด้วยกันญาณด้วยกันแล้วก็4 ปี 5 ปีนั้นก็มีไปเลือกแล้วกันใดก็ฉันนั้นผู้เจ้าพนายเฮาก็เช่นเดียวกันบุญใดกุศลใดที่กระทำมาขอเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายพบกับความสุขความเจริญเตสังนาภะลิโยสาเนก็มีโดย
การถีญาอันเทศนายังขันธิธรรมกัตถาก็บังโกมสมเด็จพระเดชสาธุสาธุสาธุ จรถภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะดูก่อนภิกษุทั้งหลายขอพวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อสร้างประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่มวลมหาชนเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกเถิดสารธรรมกำเมืองครับปิกมาปะกับเจ้าพี่นายน้องเฮาแล้วนะครับอยู่จากกันที่นี้ด้วยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองของเฮานะครับวันนี้เฮาปิกมาจากันกับจิวหาลิ้นคำครับทำข่าวที่ตั้งป้อมหาบุญคิดวัชรศาสตร์ของธาราทองการพิมพ์ได้ช่วยตรวจสอบชำระจากฉบับเก่าฉบับเดิมนะครับเนาะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็เอามาพิมพ์นะครับเป็นทำกระดาษครับแล้วต่างวัดต่างวาก็ได้เอามาฮือตุพระได้เทศน์ให้กับหมู่เฮาฟังกันไปในช่วงกลางภาษานะครับเนาะผมเอาเนื้อหาสาระที่มีอยู่ในธรรมเนี่ยนะครับมาเล่ามามาจาให้กับเจ้าพี่นายน้องของเฮาได้ฟังกันนะครับเนาะฟังกันไปม่วนกันไปนะครับม่วนนี่มันเจ้ม่วนอย่างคือม่วนตัวของบ่อ้ายจิวหาลิ้นคำนะครับเพราะว่าประเดี๋ยวนี้ได้อยู่ด้วยกันกับพ่อกับแม่ของตัวเก่าแล้วม่วนอกม่วนใจไปแล้วนะครับประเดี๋ยวนี้นะแล้วยังบ่พอแต่นะช่วยสอนให้กับหมู่เจ้าป่อพญา107หัวเมืองที่ปากันมาที่บ้านเมืองของตัวเก่าเนี่ยเมืองโสรทะเนี่ยนะครับเนาะก็ได้ม่วนได้งานกันละนะครับประเดี๋ยวนี้สอนเขาไปบอกให้เขาปิกบ้านปิกจองตัวเก่าก็อยู่ครองบ้านครองเมืองไปนะพออยู่ไปอยู่มาเนี่ยเปิ้นว่าได้จนเกือบจะปีนะครับอยู่กันที่บ้านเมืองของตัวเก่านี่นะก็บ่ได้เป็นเจ้าปัญญาเตื้อนะครับเป็นลูกอีป้อแต่ว่าอีป้อนั่นนะเจ้าป้อปัญญาปัสสวดีกับอันอีแม่จันตานะครับเนาะได้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินตัวเก่าก็ช่วยพอช่วยก้อยการงานอันอย่างทั้งหลายป้อของตัวเก่ากันนะครับเนาะได้เกือบจะปีหรอนะครับมาเพียงเกือบจะปีนี่อันตัวของอีล่าสุวรรณคำฟูที่เป็นเมียเนี่ยนะครับเนาะก็มานแล้วลูกนะครับประเดี๋ยวนี้นะบัดที่มานน้อยๆตัวนะครับประเดี๋ยวนี้นะมานอึ้งยิ่งละอีเตอะนะครับพ่อขี้ปุ่มใหญ่ขึ้นมาติ๊กๆแล้วนะครับเนาะได้หลายเดือนแล้วนะครับทีนี้พอมานได้มาหลายเดือนเนี่ยนะครับก็เลยให้ปิกบ้านปิกจองของตัวเก่ากะพี่อ้ายเฮ้ยข้าเจ้าก็มาอยู่ที่นี่เมินไหลนะก็ใครปิกไปแอวหายป่ออีแม่บ่ฮู้ว่าเปิ้นเป็นจะใดพ่องปุ้นปาลานาสีพุ่นเนาะ
ขอป้าเอาข้าเจ้าปิกไปแอวหาอีป่ออีแม่ฟ้องเตอะอีนะก็เนี่ยใดนะครับเมียขอลูกนะครับพอเมียขอเนี่ยนะครับเนาะก็เลยบอกคือกับป่อแม่ของตัวเก่ากะขอล่ำลาป่อแม่ปิกไปแอวหาตั้งปราณสีก่อนเตอะอีนะเจ้าป่อพญาก็เลยแม่พญาก็เลยบ่ฮู้จะว่าจะได้กะนะครับเนาะตามใจลูกถ้าจะไปป่อแม่ก็บ่ว่าหยังไงนะก็อนุญาตปงปันให้ไปกะนะครับอันนี้ก็จะเป็นฮีดเป็นห้อยอันหนึ่งกะนะครับว่าอันคนติมานเนี่ยนะครับเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออันการที่ได้ไปออกเฮือนแล้วเนี่ยนะครับคือฮีดห้อยของคนอินเดียเนี่ยนะครับมันบ่เหมือนบ้านเฮาอินเดียนั้นเวลาที่ได้เป็นกู้ผัวตัวเมียกันแล้วเนี่ยนะครับไม่นิ่งจะไปอยู่บ้านปอจายแต่ของเฮานี่มันปอจายไปอยู่บ้านไม่นิ่งลูกนะครับเนาะอันนี้แต่ก่อนเนิ่นนะครับเฮาจะว่าประเดียวเท่านะอันแต่ก่อนนะครับเนาะของอินเดียนั้นก็จะต้องไม่นิ่งไปอยู่บ้านปอจายแต่ว่าอันในเวลาที่จะเกิดลูกเนี่ยนะครับก็จะปิกมาเกิดที่บ้านของตัวเก่านั่นก็คือปิกมาเกิดบ้านพ่อบ้านแม่นะเปิ้นว่ามันเป็นฮีดเป็นห้อยมาอย่างอันนะครับเป็นจะได้ถึงเป็นอย่างอันก็เพราะว่าจะมีไผที่จะฮื้ออันพอลูกพอไม่ยิงเนี่ยนะครับดีเหลือตัวเก่าดีเหลือแม่ของตัวเก่าดีเหลือพ่อของตัวเก่ามันตึงบ่มีนะครับเนาะจะมีคนใจจะมีสตังจ้างไผที่ไหนอันยังได้ก็แล้วแต่เถอะนะครับเนาะจะฮื้อดีเหมือนกับแม่ของตัวเก่าเนี่ยมันตึงบ่มีนะครับจะว่าแม่ผัวดีกะนะครับเนาะโอ้มันตึงเหมือนกับแม่ของตัวเก่ามันตึงบ่ได้นะครับแล้วก็อันถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะครับเนาะจะบอกคือเอาสิ้นไปซักเอาผ้าอ้อมไปซักจะมาเจ็ดอันเหนี่ยวเจ็ดขี้ลูกของตัวเก่านี่นะครับเนาะคือถ้าจะไปใจแม่ผัวมันตึงบ่ได้เรื่องนะครับเนาะปุ้นอาการนะครับมันก็มีกับปุ้นอาการนะครับพ่อแม่ของตัวเก่าพวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่เนี่ยนะครับเนาะแม่ก็จะพอจะก้อยให้ตึงมดนะครับบอกว่าจะเป็นเรื่องของกินแล้วก็จะบอกให้ตัวนะครับว่าเลี้ยงลูกเนี่ยเลี้ยงจะได้นะจะให้กินนมจะได้นะคือกินนมนี่ก็ต้องสอนนะครับไม่ใช่ว่าลูกให้ก็อยากกินนมก็เปิดนมให้ลูกกินนะครับเนาะคือเปิ้นว่าหาอ่อนนี่เวลามันขอยากกินนมเนี่ยนะครับจะต้องเอาให้กินกำน้อยนะเอาให้กินกำน้อยบอกได้นะครับเอายัดใส่ปากมันให้มันดูดได้หมอกสักกำ2 กำจักปากมันออกแล้วก็ให้มันดูดทำไมนะได้อย่างเงี้ยสัก2-3 เตื้อเสร็จแล้วก็ให้มันดูดกินไปนะถ้าอย่างอันถ้าบัญญัติอย่างอันแล้วเนี่ยหาอ่อนยามที่มันขยากนักแต่แล้วเนี่ยนะครับเนาะมันจะดูดกินติ๊กๆนะครับเพราะมันดูดกินติ๊กๆเนี่ยเปิ้นว่าอันมันหายใจบะตันนะครับเพราะมันหายใจบะตันเนี่ยตามภาษาประเดียวเปิ้นว่าอันลมออกซิเจนที่มันจะไปเลี้ยงสมองของอ่อนเนี่ยนะครับมันจะน้อยมันจะบ่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดเรื่องเกิดราวกับตัวอ่อนนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่คนที่บ่เคยมีลูกเนี่ยนะครับก็จะบ่ฮู้ครับว่ามันเป็นจะได้นะเขาจะแม่เนี่ยนะครับก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องอย่างไปเปิ้นก็จะสอนลูกของตัวเก่ากันเนี่ยอย่างเนื้อลูกอันเนี้ยควรจะเนี่ยอันอย่างให้กินพ่องนะคือกับคนที่เป็นแม่แต่เนี่ยจะว่าจะตึงบ่มีนะครับเนาะช่วยให้ตึงหมดตึงเสียงเพราะอย่างในเวลาเกิดลูกเนี่ยของคนอินเดียสมัยโบราณเนี่ยนะครับเปิ้นจะปิกไปเกิดบ้านพ่อบ้านแม่ของตัวเก่าก็ตัวของอีลาสุวรรณคำภูอันนี้ก็ถ้าจะเหมือนเดียวกันจะกึดใจอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็เลยลาปิกไปกันนะครับเนาะตัวของมาอ้ายได้ยินเมียของตัวเก่าว่ามาอย่างอันแล้วเกาะบักคัดข้องอย่างไรนะครับก็ไปบอกคือกับอีพ่ออีแม่กับพ่อแม่ก็อนุญาตโปร่งปันแล้วก็ปาเอาเมียของตัวเก่าอุ้มเมียของตัวเก่าเนี่ยนะครับสัญญองขึ้นฟ้าลู่นะครับเนาะซานขึ้นไปละนะครับเนาะปุ้นขึ้นไปทางบนปุ้นแล้วก็อุ้มเมียของตัวเก่าตัวกันนะครับเนาะปุ่งหน้าไปปาราณสีปุ้นนะครับจนโพสใส่เมืองปาราณสีปุ๊บอันปุ้นก็หันหน้าอันลูกปิกมาแอวแล้วเนี่ยนะครับม่วนอกม่วนใจอันที่ม่วนอกม่วนใจนักเรือนนั้นแถมก็คือว่าหันลูกของตัวเก่าเนี่ยนะครับขี้ปุ่มใหญ่แล้วลูกเฮาจะได้เลี้ยงหลานแล้วลูกนี่นะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่อันใดจะมาม่วนเต้ากับได้เลี้ยงหลานนะครับเนาะคือเป็นพ่อแม่ของแม่ยิงนะครับจะได้เป็นอุ้ยแล้วลูกนะครับเนาะพอจะได้เป็นอุ้ยแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นอันดีอันม่วนละนะครับลูกมาแล้วก็จ่วยพอจ่วยก้อยลูกของตัวเก่าเป็นอย่างดีกันนะครับเนาะพ
อไปตัวจะกินจะอันอย่างตั้งหลายอันอย่างใดเนี่ยนะครับคือมันนี่มันว่าบัดใจว่าอันจะเป็นอันเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแล้วจะบ่มีอีนะซ้ำเหมือนกันตึงหมดนะครับอันนี้จะเจนว่าเป็นคนเนี่ยนะครับมันตึงเหมือนกันนั่นนะครับเนาะฉะนั้นบ่มีการเว้นว่าเป็นเจ้าพ่อพญาเป็นแม่พญาอันอย่างตั้งหลายนะครับเนาะสุวรรณคำฟูครับพอต้องของตัวเก่ามาจนได้10 เดือนก็เกิดลูกเกิดลูกออกมาก็ดำได้ลูกเป็นปัจจัยแถมปดลูกปัจจัยซ้ำเป็นอันม่วนธรรมะนะครับเนาะเจ้าพ่อพญาปาราณสีแม่พญาได้หลานเป็นปัจจัยปดโถถ้าว่าอันลูกชายมันมาอยู่บ้านอยู่เมืองเอาหลานเนี่ยเป็นเจ้าเมืองก็ได้ละไอ้น่ะซ้ำม่วนอกม่วนใจครับพอหลานของตัวเก่าตั้งชื่อให้หลานของตัวเก่าว่าใจเนี่ยแสงครับใจเนี่ยแสงก็เป็นอันดีอันม่วนกันนะครับประเดี๋ยวนี้นะอยู่ตัวกันที่บ้านที่จองปอยอันเปลี่ยนคนพัดกันพอนะครับเนาะถึงว่าจะมีคนใจอย่างก็แล้วแต่เถอะนะครับเนาะแม่พญาเปิ้นก็ยังพอลูกของตัวเก่านะคืออันตัวของอีลาสุวรรณคำฟูเนี่ยนะครับเนาะคือถึงแม้ว่าตัวเก่าจะบ่ได้เอาสิ้นไปซักจะบ่ได้เอาผ้าอ้อมไปซักนะแต่ช่วยพอช่วยกวยฮื้อจี้ฮื้อกับหมู่คนใจทั้งหลายกะนะครับเอาอันนั้นไปเอาอันนี้ไปนะครับอันนี้ก็โล่งอกโล่งใจของคนที่เป็นลูกนะครับเนาะแล้วหลานของตัวเก่าเนี่ยนะครับพออยู่ด้วยกันไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นอันดีอันม่วนธรรมะนะครับเนาะอันได้เลี้ยงหลานเปิ้นถึงว่าฮักลูกนี่มันบ่เต้าฮักหลานนะครับเนาะข้อจะอันเจ้าป่อพญาก็ฮักหลานของตัวเก่านักกันนะครับใส่ชื่อฮือแล้วว่าใจเนี่ยแสงครับก็อยู่กันไปเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาอยู่ที่เนี้ยนะครับเนาะปาราณสีเนี่ยนะครับเนาะเป็นอันดีอันม่วนกันอยู่หั่นกันนะครับเนาะเฮาก็ละฮือบ่อายจิวหาลิ้นคำกับเจ้าป่อพญาปาราณสีมีหลานนะครับเนาะอันมีใจเนี่ยแสงแล้วช่วยกันเลี้ยงจนพอกันก้อยหั่นก่อนนะครับละเรื่องราวเอาละไว้หั่นก่อนนะครับเนาะเตื้อทะแล้วนั้นเฮาอู้กันแผ่วอันติปะไก่สอนลูกนะครับเนาะที่ปะไก่สอนที่เป็นลูกพ่อฤาษีที่มาอ้ายเคยปามานั่นนะครับว่าจะปาปิกเมืองโสรทะนะแล้วก็อันเอามาที่อันข้างหนองน้ำและตัวเก่าเนี่ยนะครับอันโดนกินนลี2 ตนปาไปนะครับเนาะก็เลยไปปัดกันที่หั่นนะครับอันเมื่อล่าเมื่อลูนมาได้ปิกมาได้หมู่กินนลีเอาปิกมาส่งแล้วเนี่ยนะครับแต่ทีนี้ว่ามันปัดกันไปแล้วคือเจ้าป่อพญาอุทุมพระของเมืองอุทุมพรเนี่ยนะครับเนาะเจ้าป่อพญาเปิ้นตอนที่ลูกสาวของเปิ้นกินนาลี2 ตนเนี่ยนะครับเนาะวิมาลากับนาฬิกาเอาตัวของอันบ่อ้ายจิวหาลิ้นคำไปนั้นนะเปิ้นบอกว่าเปิ้นถามว่าโหเอามาอย่างใดนี่หายนะมันเปิ้นไปเอาผัวเปิ้นมาอย่างใดเปิ้นมีเมียอยู่อย่าไปเอาปิกไปประเดี๋ยวเนี่ยอีน่ะก็อีล่า2 ตนนั้นก็เลยเอาปิกมาส่งกะเอามาละไว้ที่หั่นน่ะแต่ว่าบ่ฮู้บ่หันว่าตอนผัวได้ปะเมียได้ปะผัวก็นี่หายน่ะแล้วปิกไปบ้านของตัวเก่าลูกพอปิกไปแผ่วแล้วเนี่ยนะครับเนาะเจ้าป่อพญาเปิ้นก็ถามลูกของตัวเก่าก็สู่เขาเอาไปเนี่ยได้หันก็ว่าเขาปะกันเนี่ยข้าเจ้าบ่ได้หันโหบ่ได้หันตอนเอามายังเอามาได้อีน่ะเปิ้นอยู่ด้วยกันดีๆมาปัดเปิ้นจะได้นี่หาไปปิกไปก้อยล้ออีน่ะว่าเขาได้อยู่ด้วยกันบ่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะก็อันกินนาลีถึง2 ตนเนี่ยนะครับเนาะถึงวิมาลาถึงอันนาฬิกาเนี่ยนะครับก็เลยต้องปิกมากะพอปิกมาแล้วเนี่ยนะครับโอ้พ่อหาตัวของบ่อ้ายอันจิวหาบ่ปะแล้วเพราะว่าบ่อ้ายจิวหาซื่อหน้าออกไปติ๊กๆนะครับเนาะจนไปพดใส่ปาราณสีพุ่นล่ะหมู่นี่เตียวจะเสาะหาตำในแพะในดอยก็บ่ปะแล้วนะครับเนาะไปปะใส่ตัวของอีลาติปปะไก่สอนที่เทวดาเนี่ยนะครับเอาไปเลี้ยงไว้ในถ้ำคือเทวดานั้นน่ะหันติปปะไก่สอนหาผัวของตัวเก่าให้หาผัวของตัวเก่าเตียวขึ้นล่องเนี่ยนะครับแล้วมารตัวลูกนะครับเนาะอันก็กลัวว่ามันจะไปผเลิดตำห้วยกาไปตกหนองตกน้ำกายน่ะอันตรายจะมีกับลูกของอันติปปะไก่สอนเทวดาก็เลยเอาไปละไว้ในถ้ำกะพอเทวดาเอาไปละไว้ในถ้ำอีล่าก็ได้อยู่ในถ้ำไปนะครับเนาะแล้วกินนาลีถึง2 ตนเนี่ยนะครับก็ไปปะใส่อีล่าพอไปปะใส่อีล่าแล้วก็เลยเอาตัวของอีล่าเนี่ยกันนะครับเนาะปิกไปบ้านไปจองของตัวเก่านะครับปิกไปเมืองอุทุมพรปุ่นไปหาป่อพญา
ไปบอกคือพ่อของตัวเก่ากะว่าโอ้บ่ได้ปะแล้วเขาปัดกันไปตั้งใดก็บ่ฮู้อีน่ะข้าเจ้าเสาะหาจะได้ก่อมปะประเดี๋ยวนี้ก็เลยเอาตัวของเมียเปิ้นเนี่ยติ๊บปะไก่สอนเนี่ยปิกมาอยู่ที่เนี่ยไอ้น่ะเจ้าพ่อพญาเปิ้นก็ยังว่าดีนะก็ดีไก่น่ะเอาเปิ้นมาปัดกันแล้วประเดี๋ยวนี้เปิ้นปัดกันแล้วเนี่ยจะต้องพอต้องกวยให้มันดีเน้อน่ะเจ้าพ่อพญานะครับเนาะบอกคือลูกของตัวเก่าฮักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเน้อลูกเน้อน่ะบอกคือกับลูกสาวของตัวเก่าฮือฮักตัวของติ๊บปะไก่สอนเหมือนกับพี่กับน้องเน้ออยู่ด้วยกันที่นี่ละช่วยกันพอช่วยกันก้อยนะอันนี้ก็เลยได้อยู่เมืองอุทุมพระกันนะครับเนาะก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกับถึง2คนนั้นไปนะครับเนาะอยู่ม่วนอยู่งานอยู่ที่5นั้นนะครับมานอึ้งยึ่งอยู่นั้นนะครับเนาะยังบ่ทันเกิดเด้อก็เดี๋ยวเฮาย่างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนดีกว่านะครับเนาะกันเดี๋ยวเฮาก้อยปิกมาอู้จากันต่อครับฟังเพลงก่อนครับเชิญเลยครับเข้าง่ายลุงใจออกใจไปเที่ยวไปคนเดียวพ้นทางก็เปลี่ยวนักหนาคำพ่อบอกเกยไหนเลยขึ้นรถขึ้นราเลยชวนผู้หูผู้หาเป็นเพื่อนกันมาลุงใจให้แซมลุงใจรถจะออกแล้วนะโวยแล้วโวยเนอะนะอุ้ยเนาะไปฟังอย่างล่ำเรือแชมนั่งรถไปหลวงไม่ใช่ได้เตียวรอบะก่อนรถเปิ้นมาว่าอย่างอันนะการลุงใจเอาออกรถได้ลงรถไปลุงใจได้เที่ยวทินเปล่าหิวข้าวเลือกเอาร้านลาบร้านแกงลาบควายลาบงัวลาบดิบลาบหัวชิ้นใหม่แดงกินแล้วเลยหวาดระแวงพอเปิ้นคิดแบงเลยแกล้งเป็นลมผู้โดยสารทุกคนลงรถได้อันนี้ล่ะโอ้โหเจ็บแข้งเจ็บขาหมดโอ้แชมอันเกิบลุงถอดไว้นี่ไม่ไหนเนี่ยโอ้แล้วก็ลุงจะถอดไว้ไหนก็ลุงจะขึ้นรถตะกี้ลุงก็ถอดเกิบไว้ให้นั่นกันโอ้ก็ถอดไว้บ้านมันก็มีบ้านไผว่าสักเตื้อขึ้นรถถอดเกิบลุงใจนี่มันป้าก็กูเตื้อกูขึ้นเฮือนกูถอดไว้คันใดลงมามันก็มีหันนั่นโลไปซื้อเอาใหม่ไปลุงใจเนาะเดี๋ยวกินมาได้อ่ะไปซื้อใหม่ไปอะไรล่ะเนาะออกมาดูตายแต่บ่หูอีลุงคนแก่ตายแต่เฮาคงแย่ตกลมตกจมไอ้แสงลากมาว่าคนเป็นลมแต่งตั้งเสาะหายาดมที่แต่เป็นลมหัวเสียงสตากี่เข้าครับนี่เนี่ยมันนักแกเนอะอันขี้ปูมนี่300 บาทขายเนอะมั้งยายลำนักแกกะของใจกินอยู่เพราะด่ะคิดตังค์บอกน้องคิดสตางค์นี่กำเนาะ374 บาทเจ้าเอา370กับปอละป้ามาไปชี้กับอันยังบาทแกน้องสั่งอาหารหน่อยครับรอแป๊บหนึ่งเจ้าแชมป์374แต่ก็น่าว่ากูบอกปอเนี่ยมาก็ถ้าตังเขาก็บาปอเนี่ยไปเดี๋ยวเนี่ยกูก็นึกว่าชัก7-8ชิปนี่อีกเนาะเอาอีบอกลุงใจไม่ยากคือลุงใจแต่งเป็นลมเขาจะมาได้ชัดทางนะอันกะมาได้มาเที่ยวได้กะเป็นแล้วเอาเลยบอกโอ้ลูกใจเป็นลมน้องขอยาดมหน่อยเหรอลูกใจเป็นลมช่วยหน่อยไหนมันจะเคยเป็นเอี้ยกะปากเกยนะอยู่บ้านกับเป็นสักเตื้อน้องเอาจิ้นอย่างมาลาบขายเนี่ยก็จิ้นควายนะกะเข้าใจเอาเปิ้นไปหาหมอเอานี่ได้เนี่ยแล้วก็อันใกล้กินข้าวรู้ตอนไหนมาเอาแล้วจ้ามาเอาเถอะเอาเปิ้นไปหาหมอเถอะมาเอาแล้วบอกลุงใจลูกป่ะก็ลุงใจขอขายลูกแร่เฮาบัดเสี่ยงสตางค์แล้ว
ฟังเพลงกันแล้วนะครับเนาะปิกมาอู้จากันต่อครับสาระธรรมกำเมืองผมวิโรจน์อินทนนท์กำลังอู้จากับเจ้าปี่นายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้กันอยู่นะครับ FM 104.50 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับห่ายหอมกันครับ FM 89.25 99.75 แล้วก็102.0 คลื่นพระพุทธศาสนาวัดหนองกายตำบลสันปัญญางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดเสียงนี้ไปตามตั้งสถานีวิทยุเครือข่ายกัลยาณธรรมหลายๆสถานีด้วยกันนะครับขอบคุณสถานีวิทยุกู้สถานีครับที่ได้เอื้อเฟื้อฮือรายการสารธรรมกำเมืองออกอากาศฮือกับเจ้าปี่นายน้องของเราได้ฟังกันนะครับปิกมาอู้จากันต่อครับประเดี๋ยวนี้นะครับเนาะโอ้เป็นอันดีอันม่วนธรรมะนะครับเนาะอีล่าได้อยู่ที่เมืองอุทุมพระครับเจ้าป่อพญานะครับเปิ้นก็ฮักอย่างกับลูกสาวลูกนะครับเนาะย้อนกับว่าลูกของตัวเก่าคือวิมาลากับตัวของนาฬิกาเนี่ยนะครับไปเอาเปิ้นปัดผัวของตัวเก่าลูกนะครับโอ้อยู่ไปอยู่มาตัวของอันอีล่าก็มานก็ใหญ่ออกมาติ๊กๆแหละนะครับเนาะคือขี้ปุ่มก็ใหญ่ออกมาติ๊กๆครับนะจนว่าได้10 เดือนน่ะนะครับเกิดลูกออกมาแหละนะครับโอ้ก็ซ้ำได้ลูกเป็นปอดจายเฮ้ยนะครับปอดโธได้ลูกมาเป็นปอดจายหน้าตาหน้ามดตาใสเหมือนกับป้อของมันกะนะหน้ามดตาใสเหมือนกับจิ๋วหาลิ้นคำแหละนะครับเนาะก็อันหมู่นี้ตึงมดตึงมวลก็ช่วยกันพอช่วยกันกอยฮื้อกันนะครับเนาะช่วยกันเลี้ยงอีเถอะนะครับประเดี๋ยวนี้นะครับโอ้พอช่วยกันเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับพอมันใหญ่ออกมาประเดี๋ยวนี้คนเดียวนะครับเหมือนกับได้แม่3 คนนะครับเนาะติปะไก่สอนก็พอนะครับเนาะวิมาลาร้อนนะครับเนาะตัวของนาฬิกาแล้วนะครับเอานะครับช่วยกันอุ้มช่วยกันพอช่วยกันกอยไปใหญ่วันใหญ่คืนมาติ๊กๆแหละนะครับพอใหญ่วันใหญ่คืนมาเนี่ยนะครับเอาได้อันเฮียนสัพพวิชาจากเจ้าป่อพญาอุทุมพระตัวลูกนะครับเนาะพอเฮียนวิชาไปแล้วก็ปดโถนะครับเนาะสัพพวิชาทั้งหลายนักหนาปามาที่มันมีอยู่ที่เจ้าป่อพญามีอยู่เนี่ยนะครับเนาะสอนฮื้อมดครับนะได้ไปจนมดจนเสี่ยงแหละจนพอมีอายุได้16 ปีเอา16 ปีแล้วนะครับเนาะเปิ้นว่าตัวของบ้าอ้ายใจเนี่ยเดชเนี่ยนะครับเนาะมีอันแหงนักเต้ากับจ้างปันตัวนะครับปฐมประเจย่อยๆนะครับจ้างปันตัวนี้นะครับเนาะเอาขนาดอันได้หมอกม้า100 ตัวบ่ได้นี่ยังแหงขนาดนักแล้วนะครับเนาะยังบอกว่าจ้างปันตัวแถมนี่นะโอ้โหได้นักหนาปาป้านนี่นะครับอันบอกว่าจะไปฮบกับไผที่ไหนอย่างใดนี่นะครับเนาะบัทักหัวไผแล้วลูกนี่ที่นี่อันใหญ่มาเพียว16สัพพวิชาอันอย่างตั้งหลายมีเต็มขี้ปุ่มแล้วเนี่ยบ้าไอ้ใจเดชถามแม่ของตัวเก่ารู้แม่ไผเป็นป่อผมหาอีนะอันผมอยู่ที่นี่เนี่ยนะเวลาที่ห้องนะห้องเจ้าป่อพญาอุทุมพระก็ห้องกันว่าป่ออุ้ยนะแล้วไผเป็นป่อผมมาอีนะผมบัดเดียวเนี่ยเป็นดีไข่ปะหน้าอีป่อนะโอ้จะเฮ้ได้ปะหน้าอีป่อนี่จะไปที่ไหนตังใดนี่หาอีนะทีนี้ตัวของอันอีล่าก็เลยบอกคือกะโอ้นอลูกเขยอีนะจะไปปะหน้าป่อนี่มันบ่ใช่ของง่ายเนอลูกเน้ยนะป่อนั้นน่ะบ่ได้อยู่ที่บ้านเมืองนี่ลูกบ่ได้อยู่ในป่าหิมพานต์พุ่นลูกป่อของอันลูกเนี่ยปูนเปิ้นอยู่โสรัฐะพุ่นนะอีนะอันถ้าว่าจะไปหาเปิ้นนี่เตียวหนทางนี่โอ้มันเป็นเดือนพุ่นเนาะลูกเขยอีนะก็มาอ้ายก็บอกคือกะโหแม่ถ้าว่าจะไปนี่นะมันบ่ใช่ของยากอะนะถ้าอย่างอันนี่นะถ้าจะไปนะเดี๋ยวก็อันซานไปเอากะอีนะโอ้ลูกซานไปก็ซานเตอะอีนะแต่ว่าแม่เขามันซานบัดได้ลูกแม่เขามันเหาะไปบัดได้ลูกอีนะโอ้บ่เป็นหยังแม่ถ้าแม่เหาะไปบัดได้ซานไปบัดได้เนี่ยลูกจะพาไปนะโอ้เพราะว่าลูกจะพาไปอันนั้นน่ะ2 คนนั่นน่ะนะวิมาลากับตัวของอันนาฬิกานะมันก็บอกทำกับว่าโอ้ลูกเขยถ้าลูกจะไปแม่ก็จะไปตัวนะอีนะอันนี้ก็เป็นคือฮักเป็นลูกลูกนะครับเนาะพอฮักเป็นลูกแล้วเนี่ยนะก็จ๋าแม่ใส่ตัวอย่างกันนะครับเนาะพอจ๋าแม่ใส่ไปอย่างอี้แล้วบ้าอ้ายก็เลยบอกกันถ้าว่าแม่ตึง2จะไปตึง2ตึง3จะไปก็จะป้ากันไปตึงมดเนี่ยอีนะโอ้ถ้าจะป้ากันไปตึงมดเนี่ยอัน
อีพ่ออีแม่อีแม่บอกว่าอันอย่างละถ้าจะไปนะแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าป้ออุ้ยเปิ้นจะว่าจะใดไกนะไปหาป้ออุ้ยก่อนก็แล้วกันเตอะไปบอกคือป้ออุ้ยก่อนก็แล้วกันเตอะนะถ้าป้ออุ้ยเปิ้นบอกว่าจะใดแล้วเนี่ยเฮาก็อันป้ออุ้ยเปิ้นอนุญาตโปร่งปันแล้วหมู่เฮาก็ปากันไปกันแล้วกันเนาะนะก็เลยปากันไปหาเจ้าป้อพญาอุทุมพระกะไปหาเจ้าป้อพญาเปิ้นก็อันอนุญาตโปร่งปันเพราะเปิ้นก็กึดเติงหามันกันรู้ว่าหัวจิตหัวใจของคนที่เป็นลูกบ่เกิดมาบ่หันหน้าป้อเล่นกับไผที่ไหนอย่างใดเขาก็ว่าอันลูกบ่มีป้อบ่อ้ายบ่มีป้ออีนั้นนะครับเนาะว่าจะอันก็กึดเติงหัวจิตหัวใจของเฮาอ่อนนี่ยะนะครับเปิ้นก็เลยว่าดีละลูกเหยถ้าจะไปก็ดีไปเตอะลูกเหยนะเพราะว่าสัพพวิชาอย่างที่เจ้าป้อพญามีเนี่ยเปิ้นสอนให้กับใจญาเดชมดเสียงขี้ปุ่มของตัวเก่าลูกแล้วเปิ้นก็เชื่อว่าใจญาเดชเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเนี่ยตึงบ่การไผว่าอันนะก็อนุญาตโปร่งปันให้ไปแห้งมีเต้ากับจ้างปันตัวเพราะจะอันเนี่ยนะครับเนาะได้อนุญาตโปร่งปันอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับตัวของบ่อ้ายนั่งคดถวายลูกนะครับเนาะเปิ้นว่าเอาแม่ของตัวเก่าเนี่ยนะเอาแม่ติปะไก่สอนมานั่งอยู่บนตักของตัวเก่าเอาแม่อันวิมาลาเอามาวางบนเข่าซ้ายเอาตัวของอันแม่นาฬิกามาวางอยู่บนเข่าขวาเสร็จแล้วก็สัญญองขึ้นฟ้ากันนะครับเนาะปดโถบ่เจย่อยๆนะครับเนาะขึ้นไปบนฟ้านะครับพอขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับเนาะเหาะไปอยู่ไปทางบนไปได้อันมาจัดไก่อีแม่ก็ว่ากันลูกเหยมันโวยล้ำไปเฮ้ยทางบนนี่นะไอ้น่ะอีแม่มืนตาพอบัดได้ไอ้น่ะลงยางสักทีก่อนเตอะลูกเหยไอ้น่ะก็เนี่ยใดนะครับเนาะคือทางบนเนี่ยมันไปได้โวยก็แต่1มันเย็น2ลมมันปัดแหงเพราะอันมันเย็นแล้วบ่พอลมมันปัดแหงเนี่ยนะครับก็เลยจำเป็นต้องลงทั้งลุ่มกันนะครับพี่ตายเตอะลงมาท่านก็ซ้ำเป็นอยู่ที่อยู่ของหมูยักษ์ทั้งหลายแถมนะครับเนาะหมูยักษ์ทั้งหลายพอมันหันใส่ปดโตตึง4คนก่อนลุยน่ะลงมากันอย่างอันแล้วเปิ้นว่าตึงโหตึงห้องนะประเดี๋ยวนี้จะได้กินจีนคนนะลูนี่น่ะจีนไหนที่ในโลกนี้ไผว่าลำแล้วเนี่ยนะมันตึงบัดเต้าจีนคนลำเหลือเปิ้นละไอ้น่ะหมูยักษ์ทั้งหลายก็ลุ่มกันเข้าใส่กันนะครับใจญาเดชเอาแม่ของตัวเก่าตึง3คนวางลงแล้วเนี่ยนะครับเนาะตัวเก่าก็เอากันนะครับเนาะจักดาบสลีกันใจของตัวเก่าออกมาก็ฟันหมูยักษ์ทั้งหลายเนี่ยกะเพิ่นว่าดาบอันนี้เนี่ยนะครับฟันฟาดไปบ่ได้นะสายของมันเนี่ยนะครับอันคือสายดาบนะแสงของดาบเนี่ยนะครับเนาะมันไปแผ่วที่ตั้งใดนะมันตึงเป้าคอปุดแข้งปุดขาปุดหมดนะครับเนาะหมู่ยักษ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับสู้ตึงบ่ได้ว่าอันน่ะไผจะมาสู้ห้ำสู้แหงของบ่อ้ายก็บ่ได้แล้วนะครับเนาะยังพอนะครับบ่อ้ายยังไปเตะผาศาสตร์ของเปิ้นแถมนะครับเนาะเมียวังของเจ้าป้อปัญญานี่หมู่นั้นก็เลยกลัวกันยากกันนะครับเนาะยกมือไหว้สากันหมดลูกขอเตอะขอจะเป็นยะฮือหมู่เฮาเตอะอีน่ะเฮ็ดขอจะเป็นยะฮือหมู่เฮาเตอะเนี่ยนะครับเนาะยังว่าอันกลัวจะบ่แล้วใจเตื้อเฮาจะยกลูกสาวฮื้อนะน่ะก็ยังปอนะครับเนาะบอกฮื้ออันแล้วก็ยกลูกสาวฮื้อกับใจญาเดชกันนะครับใจญาเดชก็เลยได้ลูกของอันเจ้าป้อพญายักษ์ของเมืองนั้นนะครับเนาะป้อประเดี๋ยวนี้เนาะได้ยักษ์มาเป็นเมียอีเตอะนะครับเนาะแต่จะพอจะได้ก็แล้วแต่เตอะนะครับเนาะมันตึงบ่ใจห้างยักษ์แล้วนะครับเพราะว่าในเป็ดของคนลูกนะครับก็ได้ยักษ์มาเป็นเมียนะครับคนหนึ่งบอกคือกับเจ้าป้อพญายักษ์ประเดี๋ยวนี้จะปากันปิกบ้านปิกจองไหนนะหมู่นั้นก็บ่ฮู้จะว่าจะได้นะครับเนาะแล้วก็เลยอนุญาตโปร่งปันให้ลูกสาวของตัวเก่าเนี่ยไปตัวอีกพอเอาลูกสาวของตัวเก่าไปโดยประเดี๋ยวนี้จะปากันไปได้จะได้ประเดี๋ยวเนี่ย4คนนั่นล่ะนะตักก็นั่งอยู่5คนเข้าถึง2คนเข้าถึง2เนี่ยนะครับแม่ถึง2ก็นั่งอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาหยังเพราะว่าอันลูกสาวป้อพญายักษ์เนี่ยนะครับเนาะเปิ้นก็สารได้เหมือนกันลูกนะครับก็เลยเอาถึง4คนเนี่ยกันนะครับเนาะสัญญองขึ้นฟ้าแหละนะครับอันลูกสาวป้อพญายักษ์ก็ตยก้นไปกันนะครับเนาะปุ่นนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้นะครับขึ้นไปอยู่บนฟ้าเป็นอันดีอันม่วนกันธรรมะนะครับเนาะปุ่งหน้าไปไหนโสรัทะพวกนั้นกันนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้จะไปโสรัทะแล้วนะครับ
จะไปหาเจ้าป่อพญานะครับอันเมืองโสรทะครับทีนี้ก็อันมันเหมือนกับอันลัดนิ้วนะครับเนาะรับตาแล้วพอก็ถึงหันนะครับเนาะก็ปากันไปพดลงปุ้นนะครับที่อันภาษาของเจ้าป่อพญาปัสสวดีเมืองโสรทะปุ้นแหละไปแผ่วตั้งปุ้นแล้วก็ไปเล่าเรื่องให้ฟังกันนะครับเนาะโอ้พอไปเล่าเรื่องให้ฟังเจ้าป่อพญาปัสสวดีคืดหันใส่กันหน้าตัวของใจยเดชบดายนะมันตึงห้างหุ่นอันนั้นนะมันตึงเม่นของบ่อ้ายจิวหาลิ้นคำลูกบ่าวของตัวเก่าลูกโอ้พอหูว่าเป็นหลานของตัวเก่าแต่อันนั้นนะครับเนาะปะโถก็ม่วนก็งานกันแหละอันนี้ก็อีแม่อันนี้ก็อีแม่อันนี้ก็อีแม่อันนี้ปลามาดำคนมาตั้งหลังนี่อันนี้เมียผมนี่นะเจ้าป่อพญาม่วนงานละนะครับประเดี๋ยวนี้นะแต่ว่ายังบ่ได้ปะอันป่อของตัวเก่าคือตัวของบ่อ้ายอันใจยเดชครับยังบ่ได้ปะป่อของตัวเก่าแต่นะว่าจะเป็นจะใดนะครับเนาะเวลาของสาระธรรมกับเมืองมดเสี่ยงกันไปเห็นแล้วเอาวันหน้าวันตาปิกมาฟังกันต่อกันแล้วกันนะครับเนาะจะได้ปะป่อของตัวเก่ากันนี่หานะประเดี๋ยวนี้ปะกับอุ้ยก่อนนะครับเนาะวันนี้ผมวิโรจน์ อินทนนท์ขอล่ำลาเจ้าพี่นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่อีก่อนนะครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาจู่ผู้นายคนครับสวัสดีสถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมชโลมที่มีใจใช้เพลงชโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้ สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคืนนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุทรงท่านหนุนไว้ให้คุณมาสานสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณสถ
านีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมาเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอล็อกไว้เป็นเพื่อนคุณ สวัสดีครับเป็นการรายการเนอะดำเนินรายการอนุญาตลุกมุมนู่นแถวนี้ไม่ได้ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยสวัสดีท่านผู้เป็นกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับเช้านี้มีความสดชื่นแจ่มใสเนื่องจากว่าเรายังมีความเป็นผู้มีโชคดีที่เรายังหายใจเป็นปกติเนื่องจากว่าการหายใจเป็นปกตินั้นหาได้ยากนักแค่เราเป็นหวัดเราหายใจไม่ค่อยออกเดี๋ยวข้างซ้ายเดี๋ยวข้างขวาอุดรูจมูกเราไม่ให้หายใจได้สะดวกเราก็รำคาญเสร็จแล้วยิ่งถ้าทั้งสองจมูกทั้งสองข้างเนี่ยหายใจไม่ได้ก็ต้องหายใจทางปากอันนี้ยิ่งทรมานเข้าไปใหญ่หน้านี้เป็นหน้าที่คนเป็นหวัดกันเยอะนะเพราะฉะนั้นนี่ต้องรักษาสุขภาพโดยเฉพาะร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอเพราะว่าถ้าร่างกายอบอุ่นแล้วก็สามารถที่จะเป็นแรงต้านทานความเย็นหน้านี้นี่ถ้าไปซื้อเสื้อซื้อผ้านี่ต้องทำใจหน่อยก็เรียกว่าซื้อควายหน้านาซื้อผ้าหน้าหนาวก็ลำบากหน่อยพูดถึงการหายใจถ้าเราหายใจเป็นปกติเนี่ยเรารู้สึกสดชื่นเพราะว่ากลไกของร่างกายของเราทำให้เป็นไปด้วยความเป็นปกติไม่ทำให้เรากังวลอะไรก็ตามถ้าเราเวลาที่เราไปทำกิจอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นภารกิจส่วนตัวภารกิจข้างนอกสมมุติว่าวันนี้มีนัดเนี่ยนะครับวันนี้มีนัดมันจะไปตามนัดสักหน่อยก็กลายเป็นหวัดคัดจมูกแล้วก็ทำให้เกิดมีอาการหวัดลงคอด้วยแล้วก็ไออันนี้ถามได้เลยว่าเขาชอบไหมไม่มีใครชอบหรอกครับแล้วก็ในเมื่อนัดกันเป็นมั่นเป็นหมอแล้วก็จำเป็นต้องไปรักษาสัญญาลูกผู้ชายไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงถ้าเวลามีนัดแล้วก็ต้องไปปรากฏให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้ผิดสัญญาเรายังมีสัจจะอยู่แล้วพอไปแล้วก็บางคนก็บอกว่าเป็นธรรมดาเดี๋ยวมันก็หายบางคนก็บอกว่ามาทำไมไม่บอกว่าไม่สบายไม่ต้องมาก็ได้อะไรเนี่ยแต่เราไปซะแล้วนี่เราก็รู้สึกมันอึดอัดแล้วก็ไม่สบายทั้งงานเลยกลับมาก็มาเป็นไข้ที่บ้านอีกอย่างเนี้ยโอ้โหถ้าอย่างนี้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงร่างกายนี่มันไม่ได้บอกให้เรารู้ล่วงหน้าว่ามันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะร่ำรวยหรือมันจะยากจนมันไม่ได้บอกแต่มันก็มีวิธีการดูอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าร่างกายนี้มันจะอุบิเหตุหรือว่าจะมีปัญหามันก็บอกให้เรามันรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวรู้สึก
ร่างกายอ่อนแอเป็นอาการเพลียอยู่ไหนก็ไม่มีความสุขไม่กระปรี้กระเปร่านะก็เราก็จะอันนี้เป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าร่างกายของเราเริ่มจะมีปัญหาเราสามารถแก้ปัญหาดับต้นตอของมันได้นี่นะครับมันก็สบายแล้วมันก็ในที่สุดมันก็หายแต่ถ้าเราทิ้งไว้หรือว่าไม่สนใจอะไรแล้วก็มันก็จะมีปัญหาในภายหลังปัญหาที่ว่านี้ก็คือความเจ็บป่วยมันก็จะปะทุหรือว่ามันจะเพิ่มขึ้นมันจะมีความรุนแรงมากขึ้นอย่างนี้ก็จะทำให้เราเกิดความทุกข์มากยิ่งขึ้นอีกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกายที่เราจะต้องควบคุมดูแลให้การปกปักรักษามันปกปักรักษาดูแลเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้อาศัยเขามาตั้งแต่มาตั้งแต่เกิดและจนถึงบัดนี้เราก็ยังอาศัยเขาอยู่โดยที่ว่าเหมือนเราอาศัย บ้านพักบ้านเช่าเราก็อาศัยบ้านเช่าแล้วเราก็จ่ายค่าเช่าเขาด้วยนะดูแลบ้านเช่าเขาด้วยห้องหับอะไรก็ต้องให้สะอาดแล้วก็สบายเนื้อสบายตัวสบายใจเจ้าของเขาก็ไม่งอแง ให้เราอยู่ต่อไปเพราะว่าเราเป็นคนสะอาดในบ้านเขาไม่ให้บ้านมีปัญหาเรื่องความสกปรกรกรุงรังอะไรเนี่ยก็ทำให้เขาก็อยากจะให้เราอยู่กับเขานานๆครับก็มีข่าวที่มันเป็นข่าวนะครับว่าบางทีมีปัญหาระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่ามีปัญหากัน มีปัญหามานานแล้วล่ะแต่ว่าคนเช่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยไม่ได้แก้ไขไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยสองฝ่ายนี้ก็มีปัญหางอแงกันมาตลอดก็ในที่สุดก็ถ้ามันเป็นธรรมดาว่ากล่าวกันธรรมดานี่ใช้ไม้แข็ง ใส่กัดก็เลยมีปัญหาที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นี่ก็เป็นเรื่องของบ้านเช่าร่างกายของเราก็เหมือนกันแหละถ้าเราไม่ดูแลมันเราไม่เสียค่าเช่าก็การบำรุงรักษาสุขภาพนี่แหละครับคือเป็นเหมือนกับเป็นการเสียค่าเช่าบ้านแล้วก็การปัดกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านดูแลความสะอาดอะไรประมาณนี้ไม่ทำความเดือดร้อนอะไรให้กับเจ้าของบ้านเนี่ยเราก็อยู่สบายมาจนถึงบัดนี้เราก็ยังพออยู่สบายอยู่เรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหลือเกินแต่ว่าไม่มีใครที่อยากจะให้เกิดกับตัวหรอกครับนะไม่ว่าจะตัวเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัวก็ตามเนี่ยไม่มีใครหรอกที่อยากจะให้ตัวเองนั้นป่วยกระสอบกระแสะเป็นคนที่อ่อนแอไม่แข็งแรงไม่เหมาะแก่การดำรงชีพได้หลายคนนะครับก็เบื่อกับชีวิตของตนเองแล้วก็คิดสั้นหลายครั้งอันนี้ในนามของคนที่หวังดีนะครับว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยนะเราหาอะไรที่มันเป็นการเสริมจิตเหมือนกับยางรถขออภัยที่ไปเปรียบเทียบกับยางรถนี่นะมันกระทบกับพื้นไม่ว่าจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ยางรถนี่ก็ทำงานหนักเหมือนกันทำงานหนักมากเนื่องจากว่า
ถ้าไม่มียางรถมันก็ไปไม่ได้ เครื่องยนต์จะดีปานไหน คนขับจะเก่งอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะไปได้ มันต้องประกอบเข้าไปในส่วนของรถยนต์ซึ่งต้องมียางรถยนต์นี่ก็ยางของรถยนต์แต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันรถเล็กๆก็จะมีล้อมียางที่เล็กๆแล้วก็ขับง่ายเก็บง่ายแล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันด้วยแต่ถ้าเป็นรถขนาดใหญ่จนใหญ่มากใหญ่ที่สุดเนี่ยมันจะต้องใช้ยางหลายเส้นก็เพื่อเป็นการรับน้ำหนักเราเห็นรถที่มีล้อเยอะๆที่มียางหลายเส้นเนี่ยโอ้เราก็รู้สึกระทึกเหมือนกันนะว่าโอ้โหเขาขับไปได้ยังไงรถยนต์ยาวๆเป็นพ่วงแล้วก็บรรทุกหนักด้วยใจถึงแล้วเกินนะ บางทีก็พอเห็นคนขับแล้วพอรถจอดเปิดประตูออกมาเรานึกว่าจะเหมือนกับรถเลยไม่ใช่บางทีก็ไม่ร่างกายก็เหมือนกับเราท่านนี่แหละนะก็ไม่ใหญ่ไม่โตอะไรแต่เขาสามารถบังคับรถที่มีความใหญ่ทั้งใหญ่ด้วยแล้วก็หนักด้วยเนี่ยไปได้ทั่วที่ทั่วไทยนะเก่งมากเลยนะอันนี้พูดถึงยางรถนะยางรถเนี่ยเวลาที่มันเป็นยางธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีความแข็งแรงหรอกมันจะต้องมีการเสริมใยที่เขาโฆษณากันมีการเสริมใยมีการแม้แต่เพลงยังบอกว่าหัวใจเสริมใยเหล็ก ก็เราต้องมีการเสริมสิ่งเหล่านี้เข้าไปเพื่อความแข็งแรงทนต่อการที่มันจะไปกระทบกับพื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นดินพื้นอะไรก็ตามมาบนพื้นถนนเนี่ยแล้วก็วิ่งระยะไกลๆด้วยมันสามารถไปได้ไปส่งเราให้ถึงจุดหมายปลายทางได้เนี่ยก็แสดงว่าโอ้มันเป็นคุณูปการต่อเราอันนี้ต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์นักออกแบบทั้งหลายที่ทำให้พวกเรานี้สะดวกสบายไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ตามใกล้ๆใช้รถก็สบายใจไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นห่วงกันละนะก็ในเมื่อมันธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะเราเสริมมันแล้วมันก็ดีขึ้นเนี่ยมันก็แข็งแรงขึ้นเนี่ยนะก็ทำให้เราแข็งแรงรถก็เหมือนกันยางรถนะเหมือนกันมันแข็งแรงแล้วมันก็ไม่มีปัญหาชีวิตคนเรานี่นะครับมันจะพูดไปเราเป็นเรื่องที่พูดกันบ่อยๆแล้วเราก็รู้สึกอยู่บ่อยๆเหมือนกันว่าทำไมเราเกิดมาแล้วเราเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นทำไมมีแต่ปัญหาแล้วมันจะทำไมไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถแก้ให้มันเป็นเปาะๆไปเนี่ยมันก็จะดีอย่าไปให้มันรกรุงรังให้มันเขาเรียกว่าให้มันค้างคาอยู่ไม่ทางธรรมเขาเรียกว่าไม่เป็นมงคลนะงานนี้ถ้ามันเป็นงานที่มันไม่ได้สะสางไม่ได้ทำให้มันแบบเคลียร์ไปโดยเร็วเนี่ยมันก็จะค้างคาอยู่อย่างเรามีปัญหาในสังคมคนมีปัญหากันเถียงกันด่ากันกล่าวหากันแล้วก็ไม่ไปเคลียร์อย่างเงี้ยก็ทำให้มีปัญหาในการเคลียร์ปัญหานี่ก็มีหลายรูปแบบมีทั้งการทำเป็นหนังสือการเผชิญหน้ากันเพื่อบอกกล่าวความเป็นจริงว่าความจริงเป็นอย่างนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะตอบได้หรือไม่ตอบก็ได้ส่วนมากก็จะตอบถูกบ้างไม่ถูกบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างFC ก็คอมเมนต์กันไปเรื่อยๆอยู่ข้างไหนก็จะคอมเมนต์เชียร์ข้างนั้นว่าข้างนั้นมีความชอบธรรมข้างนี้มีความชอบธรรมก็จะสู้กันไปสู้กันมาในสนามของ
การเผชิญกับความจริงและในที่สุดปัญหาต่างๆก็จะได้รับการเคลียร์ไปในระดับหนึ่งซึ่งเป็นการดีนะครับที่จะนำไปสู่การเคลียร์ที่เป็นอีกหลายระดับแล้วก็จะทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันเคารพกันเนี่ยก็เราก็เห็นในสังคมนี้ก็มีการขอโทษกันเราดีใจมากเลยที่มีการใช้อภัยทานการอภัยนี่นะครับเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเราไม่อภัยก็ได้เพราะว่าเราเจ็บใจมานานเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์แต่ว่ามันไม่ดีหรอกนะถ้าเราอภัยได้อภัยไปให้ไปเลยตัดไปเลยเรื่องปัญหานี้ดับไปเลยเรื่องความโกรธความเคืองความแค้นไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวส่วนรวมเนี่ยดับไปเลยมีอะไรก็ให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งชี้แจงหรือว่าให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำงานสมมติว่าคนหนึ่งนี่เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานระดับไหนระดับเล็กๆหมู่บ้านไปจนถึงระดับประเทศเนี่ยมันก็ต้องให้โอกาสกันเพื่อที่จะได้พิสูจน์ฝีมือว่ามีความรู้มีความสามารถธรรมดานะครับมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าคนเราเนี่ยมันก็จะมีการบกพร่องบ้างมีอะไรที่มันจะต้องปรับปรุงก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆมันไม่ใช่เป็นงานที่ง่ายก็ไม่ใช่ง่ายแต่มันก็ถ้าจะทำแล้วมันก็ไม่ยากนะคือประมาณว่าปานกลางว่างั้นเถิดครับคืออยู่ในความที่เราจะต้องให้โอกาสนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้นะครับโอกาสเวลาที่พระท่านจะพูดเวลาท่านจะพูดในสมาคมสงฆ์เวลามีการสังฆกรรมก็ดีหรืองานอะไรใหญ่ๆให้ผู้เป็นประธานก็ดีหรือว่าเป็นเจ้าของงานหรือว่าอะไรก็ตามท่านให้ก็เรียกว่าสัมโมทนียกถาถ้าแสดงความยินดีนะครับเป็นสัมโมทนียกถาพูดเพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อเป็นการแสดงออกสิ่งความในใจอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนที่มาร่วมงานรู้สึกชื่นชมรู้สึกมีความน่ายินดีเป็นความสุขของทุกคนในงานเนี่ยนะครับท่านก็จะพูดเป็นอันดับแรกว่าขอโอกาสผมสังเกตฟังว่าพระเถระพระมหาเถระท่านจะพูดคำนี้นะครับไม่ว่าสงฆ์นั่นจะเป็นพันเตหรือว่าอาวุโสก็ตามเนี่ยท่านก็จะขอโอกาสทุกรูปเมื่อขอโอกาสแล้วท่านก็จะเจริญพรกับญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็จะว่าไปขอบคุณแล้วก็ขอโทษขออภัยที่งานนี้อาจจะขาดตกบกพร่องอะไรเนี่ยโอ้สวยงามเป็นคำที่สวยงามเราชาวพุทธนะครับพุทธะแปลว่าผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานเนี่ยนะมันในเมื่อเราเป็นชาวพุทธแล้วเราก็ควรจะทำตามชาวพุทธให้เยอะๆไม่ใช่ว่าเป็นเพียงแต่ในนามหรือว่าเป็นเพียงแต่สัมมโนครัวบัตรประชาชนว่าเป็นชาวพุทธอย่างนี้เราก็เสียเปรียบนะพูดไปพูดมาเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะเราต้องตรึกตรองดูตัวเองว่าเราเสียเปรียบในลักษณะไหนในลักษณะที่เราไม่ได้ใช้สิทธิ์ความเป็นชาวพุทธของเราให้เต็มที่นะเรารู้แล้วล่ะว่าอันนี้คือมีความหมายอย่างนี้หรือว่าเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าธรรมะข้อนี้มันมีความหมายอย่างนี้แต่เราก็ไม่ยอมเรียนเราก็ไม่ยอมศึกษาเรามักจะอ้างว่ามีงานเยอะไม่มีเวลาไปศึกษาหรอกปล่อยให้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านศึกษาไปเถอะเราเป็นคฤหัสถ์จะมีเวลาอะไรที่จะไปทำไปศึกษาเราทำมาหากินเรามักจะได้ยินแบบนี้นะได้ยินบ่อยเลยล่ะนะแต่เราก็มันก็ไม่ใช่กันนะมันน่าจะมีเวลาสักนิดนึงนะ
ผมก็เลยใช้วิธีที่จะสงเคราะห์นะเขาเรียกว่าสังฆหัสสะกลิสามิก็เลยเราเนี่ยจะสงเคราะห์คนนี้นะด้วยเหตุที่เขาเป็นคนที่มีปัญหาเช่นเขาเป็นนักดื่มตัวยงแล้วก็ทีนี้ร่างกายมันไม่ยงยืนนะสิร่างกายมันมีปัญหามันเร่อมันทั้งที่ก็พูดดีนะพูดดีมีสัมมาคารวะมีอะไรพูดดีมากเลยแต่ว่าในด้านร่างกายมันเร่อบางทีก็พูดคนเดียวไปไหนโดยที่มันไม่รู้สึกตัวอย่างนั้นเราก็รู้สึกสงสารนะผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยใช้หนังสือสวดมนต์แปลถามเขาว่าเห็นตัวหนังสือเล็กๆนี่เห็นไหมเขาบอกว่าเห็นแสดงว่าไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเห็นเขาก็เลยแนะนำเขาไปบอกว่าอันนี้นะมันเป็นคำของคำสวดเป็นการสวดมนต์เพื่อทำให้จิตของเราไม่ฟุ้งซ่านมีสมาธิอย่างเนี้ยเป็นเบื้องต้นที่ชาวพุทธของเราใช้ก็คือถ้าเป็นทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่ก็ขึ้นต้นคำว่าโยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่เราก็ให้เขาอ่านตั้งแต่หน้าแรกไปให้ได้วันละบรรทัด2 บรรทัดก็พอแล้วก็ไม่รู้นะว่าจะได้ผลประการใดแต่ว่าเราคิดแล้วเราว่าถ้าเขาทำได้จริงจิตส่วนหนึ่งเขาก็จะปลุกขึ้นมาให้มีพลังที่ทำให้เขาจิตกล้าจิตแข็งเด็ดเดี่ยวขึ้นสามารถที่จะทำลายหรือว่าสยบต่อความอยากอะไรของตัวเองที่มันอยากมากเกินไปดื่มจนไม่รู้จักบรรยะดื่มตลอดวันมตลวเนี่ยนะก็ให้มันสามารถที่จะเว้นวรรคได้แล้วก็ทำให้ร่างกายนี้เดินไปได้โดยที่ไม่ต้องเร่อบ่อยผมจะไปห้ามเร่อนี้คงไม่ได้แล้วล่ะคิดดูนะว่าถ้าสมมติว่าได้ก็ถือว่าเป็นบุญทั้งของผมด้วยแล้วบุญทั้งของลูกหลานที่เราหวังดีด้วยเนี่ยนะก็คิดว่ามันน่าจะดีก็เลยให้เขาไปอ่านแล้วก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็มาถามนะแล้วก็จะให้เขาฝึกเดินจงกรมฝึกนั่งสมาธิฝึกแผ่เมตตากรวดน้ำแผ่เมตตาตามความเชื่อของเรานะเลยว่าแผ่เมตตานี่มันเป็นสิ่งที่ดีทำให้เรารู้สึกไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปพยาบาทไม่ไปจองเวรไม่ไปให้ร้ายไม่ไปประพฤติกายวาจาให้ผิดแตกต่างจากความเป็นคนให้มากไปก็จะทำให้มีสมาธิที่ดีขึ้นผมหวังไว้อย่างนั้นนะก็อยากจะเห็นสังคมให้เป็นแบบนี้นะจากสังคมหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีอะไรสักอย่างที่เข้าใจผิดกันก็ได้นะบางทีสามีก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรว่าภรรยาไปโกรธใครมาสามีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ภรรยานั้นเมื่อก่อนนี้ก็เห็นกันก็ทักกันอย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับก็มีเป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะแต่ว่าเราไม่บอกชื่อไม่บอกว่าเป็นใครนะก็รู้สึกมีปฏิกิริยาเมื่อก่อนก็รู้สึกทักทายกันโดยเรียกว่าไม่มีอะไรที่มีปัญหาพอมาระยะหลังๆนี่พอสามีอันนี้เข้าใจเอาเองนะว่าเราสังเกตดูว่าทำไมเขาเฉยเมยกับเราเวลาสวัสดีแล้วทำไมเขาไม่ค่อยรับสวัสดีแล้วก็ในเมื่อไม่รับสวัสดีเราก็ไม่ต้องเจอกันถ้าเจอกันก็หลีกกันให้ไกลก็คือไม่รู้จะทำอย่างไรก็แสดงว่าผมก็ยังคิดผิดทำผิดอยู่น่าจะเข้าไปถามถ้าเราก็ไปถามเขาก็จะคิดว่าเรานี่กินปูนร้อนท้องหรือเปล่าอันนี้ก็มีปัญหาอีกก็เลยว่าอยู่กันให้ห่างๆระยะหนึ่งก็แล้วกันให้เขารู้สึกตัวว่าเรานี่ก็ในเมื่อเรามี
เขามีอะไรเขาไม่ยอมบอกให้เราแต่ว่าแสดงกิริยาการแบบนี้เราก็ยินดีที่จะอยู่ห่างๆเขาสักพักหนึ่งก็ดีเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ก่อเวรนะเป็นการเขาเรียกว่าทำให้เป็นมงคลกับตัวเองใน3 ข้อที่ว่าบ่อยๆนั่นแหละครับคงจะจำได้นะใน3 ข้อนั้นนะเวลาถ้าใครมีปฏิกิริยาอะไรกับเราไม่ชอบเราหรือว่าไม่พอใจอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ในเมื่อไม่พอใจเราก็อยู่ห่างๆกันสักพักหนึ่งเหมือนสามีภรรยานะทะเลาะกันบ่อยเหลือเกินทะเลาะกันแล้วก็ตบตีกันนะมีปัญหาอยู่เรื่อยทุกวันเนี่ยบ่อยๆเนี่ยนะแล้วก็ไม่ถึงกับว่าไม่พบกันมันก็ต้องพบกันอยู่แล้วบ้านเดียวกันหลังเดียวกันอยู่ด้วยกันมานานแล้วทำไมไม่ต้องพบกันอันนี้มันก็โหดเกินไปทำอย่างไรดีนะผมก็มีความคิดว่าสามีภรรยาเนี่ยมันเป็นลิ้นกับฟันเป็นช้อนกับชามมันก็มีการฟัดกันบ้างธรรมดาแต่ว่ามันก็เป็นรสชาติของชีวิตนะถ้าไม่มีการว่าให้กันบ้างมันรู้สึกตัวแต่ถ้าว่าเกินไปนี่มันก็รู้สึกไม่ให้เกียรติกันแล้วก็ต่างคนต่างให้อภัยซึ่งกันและกันดีกว่ามันก็จะทำให้เกิดบรรยากาศที่เป็นสุขเหมือนกับเราอยู่ด้วยกันในวันแรกโอ้สวัสดิ์มีความสุขเหลือเกินนะเป็นฮันนี่มูนนะแต่ตอนนี้มันทำไมไม่มูนละมันไม่เป็นฮันนี่ละน้ำผึ้งก็ไม่มีพระจันทร์ก็ไม่มันไปไหนกันหมดเรามาคิดดูเราก็เสียดายโอกาสว่าเราจะทำอย่างไรดีนะทำให้โอกาสนี้เป็นของเราอีกสักครั้งหนึ่งเราลองดูซิว่าอาจจะคิดแล้วคิดอีกว่าเราจะทำอย่างนี้แล้วกลัวเสียเปรียบอีกเนี่ยกิเลสตัวนี้ขึ้นมาอีกละว่ากลัวเสียเปรียบกลัวว่าเขาจะว่าให้ว่าเรานี่เป็นฝ่ายที่ยอมเขาก่อนกลัวเขาจะแซวภายหลังว่าทำไมต้องมาดีก่อนมาพูดดีทำไมไม่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ละดีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับความหวังดีจากเราก็ได้ก็เป็นไปได้หลายอย่างอีกแง่หนึ่งอาจจะยินดีปรีดาด้วยว่าคนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะอย่าพูดแต่อย่ามีแต่คำพูดนะว่าจะแก้ไขจะแก้อย่างนั้นอย่างนี้ให้มันดีขึ้นนะไม่ต้องพูดนะเราทำไปดีกว่าการทำนี่มันดีกว่าการพูดแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องพูดด้วยอย่างผมกำลังพูดถึงในรายการที่วิทยุอย่างเนี้ยผมก็ต้องพูดผมจะไปทำแล้วคนอื่นก็ไม่เห็นท่านผู้ฟังก็ไม่เห็นมองภาพก็ไม่ได้เพราะผมทำท่านก็ไม่เห็นท่านทำผมก็ไม่ก็เลยเป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าเราฟังไปด้วยแล้วก็เราก็คิดไปด้วยว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันก็เกิดความเข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะจะให้ดีเนี่ยผมก็เคยใช้นะก็ดีนะอะไรก็ตามที่เราผิดพลาดไปแล้วเนี่ยบางทีด้วยวาจาของเรามันเป็นวาจาที่มันบางทีก็เป็นวาจาที่พูดเล่นน่ะพูดเล่นไม่ได้มีเจตนาหรอกนะเพียงแต่ว่ามันเป็นวาจาที่ผู้สนทนาเรานี่เขาไม่ฟังแล้วมันไม่เพราะหูเขาไม่ได้ชอบแล้วก็พูดว่าเอาอีกแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราลดลงมาสักบ้างจนไม่พูดเลยยิ่งดีใหญ่ยิ่งดีที่สุดเลยเนี่ยอย่างเช่นคำตลกปกฮาที่มันเป็นแบบคำที่เน็บแนมหรือว่าอะไรเป็นคำหยาบอะไรเนี่ยนะเป็นคำที่ฟังแล้วไม่เพราะหูเนี่ยนะแล้วก็พยายามหยุดแล้วในที่สุดมันก็ได้ผลจริงๆนะว่าช่วงนี้ไม่เคยได้ยินไม่ได้ยินคำพูดเหล่านั้นเขาก็มีความยินดีด้วยก็เป็นปกติก็อันนี้ก็คือเป็นการรักษาศีลเหมือนกันนะเนี่ยนะเป็นการรักษาศีลก็คือกายกับวาจาในร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราไม่ขยันแล้วก็อะไรก็ตามที่มันแบบอยู่กับเราถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับว่าในบ้านเนี่ยนะสมมติว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็อยู่เดี๋ยวเราก็นอนเดี๋ยวเราก็กินอยู่ในบ้านหลังที่สกปรกนี่แหละนะมันก็ทำให้เรานี่เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย
เพราะเราไม่ทำความสะอาดถ้าเราทำความสะอาดละหนึ่งคนที่มาดูเนี่ยเขาก็โอ้โหนะเขาคิดในใจนะบางทีเขาไม่ได้พูดนะออกจากปากเขาหรอกว่าบ้านหลังนี้นี่ดูแล้วนี่มันสวรรค์นะถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านที่ไม่ค่อยพร้อมบริบูรณ์เท่าไหร่นักแต่ว่าคนที่อยู่ในนี้เขาดูแลอย่างดีตามสมควรเขาก็โอ้โหเขาก็ชื่นชมในใจบางคนก็พูดออกมาเลยว่าโอ้บ้านเขามีเรียกว่ามีความสุขดีนะอยู่บ้านนะมีสบายใจดีเขาบอกว่ามีความสุขดีนะแล้วก็เราก็เป็นปลื้มที่เขามาชมนะแต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะว่าเขาชมแล้วเราก็จะแบบต่อไปนี้ไม่ทำอีกแล้วนะอยู่แค่นี้แต่เราก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นสิ่งของอะไรที่มันเก็บเป็นหมวดเป็นหมู่แม้แต่ในบริเวณบ้านเนี่ยนะถ้ามันมีต้นไม้มีอะไรนี้เราจัดเป็นชุดมีต้นไม้เราก็ตัดเป็นชุดเราก็ตกแต่งมันเหมือนกับสวนเล็กๆเหมือนกับสวนเล็กๆบนสวรรค์เลยมันก็สามารถทำได้นะครับพวกหญ้าอะไรที่มันเยอะเกินไปเราก็ไปสยบมันซะบ้างตัดให้มันสั้นบ้างบางทีถ้าเราไม่ได้มันเราก็ตัดให้มันสั้นแล้วก็เอาเป็นเรียกว่าเป็นสวนหย่อมมีสนามหญ้าแต่ว่าหญ้านี่มันไม่ใช่หญ้าที่เรานำมาปลูกที่มันเป็นสนามหญ้านะมันเป็นหญ้าที่ว่ามองแล้วมันไม่สวยเราก็จัดการยังไงก็ได้ให้มันสวยจัดให้มันเป็นเขาเรียกว่าจัดภูมิทัศน์ให้มันดูสวยงามเรามองเราทำไปด้วยเพลินไปด้วย แล้วเราก็คนอื่นมามองแล้วก็เขาก็เพลินกับเราเหมือนกันนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเขาก็เพลินกับเราก็อินไปด้วยกับเรานะมีการดูแล้วมันอินกับเราเขาอินกับเราด้วยเราไปดูเขาถ้าทำอย่างที่เราว่าเราก็อินกับเขาด้วยเหมือนกันว่าช่างทำมันจะออกมาจากใจนะมันจะสวยไม่สวยไม่รู้แต่ว่าเราก็ทำไปก่อนว่าตรงนี้มันเข้าท่าดีเราก็ทำนี่วันหลังมาตรงนี้มันติดมุมไปหน่อยแล้วก็จัดเข้ามุมมันก็เข้าท่ายิ่งขึ้นไปอีกผมว่าอย่างนี้นะชีวิตมันมีความหมายนะผมว่านะถ้าชีวิตมันแบบไม่ได้ทำอะไรเลยวันเนี่ยนะมันก็รู้สึกหนึ่งร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเราทำงานไปด้วยเดินยืนนั่งยืนเดินเราก็ได้ครบหมดเลยนะนั่งยืนเดินเราก็เวลาอิริยาบถนี้มันเมื่อยเราก็เปลี่ยนอิริยาบถหนึ่งก็ตัดหญ้านี่ส่วนมากเราใช้กรรไกรตัดหญ้านี่เราก็ต้องใช้นั่งแต่ถ้าใช้แบบที่มันเป็นเครื่องเป็นแบบเครื่องตัดหญ้าที่มีการตัดมีเติมน้ำมันมีอะไรเป็นเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยืนจะไปนั่งก็ไม่ได้อันนี้ก็ได้สองอย่างละเป็นทั้งนั่งเป็นทั้งยืนนะดายหญ้ามันก็ต้องได้ทั้งนั่งทั้งยืนถ้าใช้จอบมันก็ยืนถ้าไปนั่งก็ไม่ได้แต่ถ้าใช้แบบจอบเล็กๆมันก็ต้องนั่งดายหญ้ามันสนุกนะท่านผมว่านะเราไม่ต้องไปแบบว่าเดินเฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ได้ไปอีกอย่างหนึ่งนะก็มีนะผมก็เลยใช้2-3อย่างนี้ประสานกันเรารู้สึกว่าร่างกายมันเบาแต่ว่ามันก็หนักเอาตอนเย็นๆถ้าเราอาบน้ำแล้วร่างกายรู้สึกมันจะเพลียเหลือเกินมันปวดโน่นปวดนี่เราก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็นั่งสักพักหนึ่งเข้านอนก็ยังไม่ได้นั่งสักพักหนึ่งหรือว่าเดินไปเดินมาให้มันแบบว่าย่อยอาหารเบาๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าห้องน้ำห้องท่าแปรงฟันให้เรียบร้อยแล้วก็มันกราบพระตามสมควรนะถ้าร่างกายมันไม่ไหวจริงๆเราก็แบบย่อๆก็ได้ถ้ามันไหวอยู่ก็ว่ากันไปอีกจนถึงการนั่งสมาธิถ้าทำได้ก็ทำอีกถ้าทำได้นิดเดียวก็ไม่เป็นไรวันนี้5 นาทีเมื่อวานนี้ได้2 นาทีเนี่ย
วันนี้ได้5 นาทีวันพรุ่งนี้ก็คงจะได้เยอะกว่านี้นะครับพยายามปรับให้มันยิ่งขึ้นของอะไรก็ตามนี่ถ้ามันพัฒนาขึ้นเนี่ยมันจะดีเป็นการวัดพลังเป็นการวัดพลังนะเหมือนกับเราอ่านหนังสือเป็นการวัดพลังสมองของเราว่าสมองของเราจำได้ไหมนะถ้าเราจำไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีหลายรอบหนังสือหน้าเดียวนี่นะบางท่านนี่โชคดีเหลือเกินพอดูหนังสือรอบเดียวหน้าเดียวเนี่ยเข้าใจหมดทุกตัวสามารถอธิบายได้บรรยายได้แต่ผมนี่รู้สึกปัญญามันความจำมันไม่ค่อยดีความจำไม่ค่อยดีแต่ก็ใช้วิธีฝึกหลายรอบยิ่งคนที่เรียนบาลีนะโอ้เรื่องเดียวนี่นะอ่านตั้งไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบกว่ามันจะเข้าใจ1ความจำ2ความเข้าใจว่าอะไรมันจะอ่านก่อนอะไรอ่านทีหลังอะไรมันจะแทรกอะไรมันจะเติมเข้ามาเนี่ยนะอันนี้พูดถึงบาลีนะโอ้มันเขาผู้แต่งเนี่ยเขาบาลีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบเหมือนกับเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามันมากกว่าอีกเพราะว่ามันไปอยู่ทุกมุมได้ทุกมุมอันนี้มันไม่มีก็เติมเข้ามาอันนี้มันมีแล้วมันเป็นอะไรเป็นเลขนอกเลขในอะไรเนี่ยโอ้มันจะว่ามันยากมันก็ยากนะครับแต่ว่าถ้าเราทดลองกับการเรียนจริงๆแล้วมันก็สนุกเพลินนั่งนี่บางทีก็บางทีนั่งนี่ยังไม่รู้สึกตัวเลยว่านั่งไปแล้ว1 ชั่วโมงเนี่ยเหมือนกับแป๊บเดียวเองอันนี้ก็เรียกว่าความสุขที่ได้เกิดจากการอ่านเนี่ยเราอ่านแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการแบบที่ว่านี่แหละครับก็คืออ่านหลายรอบแล้วก็สมมุติว่าวรรคนี้มันยากเหลือเกินเนี่ยเราก็เอาเหมือนกับท่องไปเลยแต่ไม่ถึงกับท่องนะครับไม่ต้องท่องแต่ว่าเราอ่านนี่แหละเราจะกำหนดประโยคอันนี้มันเป็นอย่างไรนี่กำหนดอันนี้ที่พูดนี่ใช้ได้กับตัวเองนะครับแต่ก็ไม่ถึงเก่งแต่ว่ามันเป็นวิธีที่รุ่นพี่ท่านผู้รู้ทั้งหลายนี่ท่านพูดให้ฟังท่านก็ทำให้เราเห็นอย่างนี้แล้วเราเอามาปฏิบัติอย่างนี้มันได้ผลจริงๆอันนี้แค่เราดูแค่ประโยคเดียวนะว่าสามารถที่จะกำหนดประโยคได้ว่ามันต้องอ่านตรงไหนเติมอะไรเข้ามาอะไรเนี่ยนะก็ทำให้เรานี่สามารถเข้าใจได้บางทีหนังสือเล่มเล็กๆหนังสือของครูบาอาจารย์ที่ท่านแต่งไว้นะก็เล่มไม่กี่บาทก็20 บาทสมัยก่อนเนี่ย20 บาทก็ท่านจะอธิบายในนั้นหมดเลยตั้งแต่วิธีการแปลการดูหนังสือกำหนดที่ไหนอย่างไรเราก็ดูไปทีละหน้าก็รู้สึกเข้าใจไปทีละหน้าเมื่อก่อนนี้เราว่านี่พูดกับตัวเองนะว่าทำไมมันงี่เง่าโง่เหลือเกินเนี่ยนะมันก็จริงอย่างนั้นนะนี่ผมว่าให้ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะแก้โรคงี่เง่านี้ได้ก็ด้วยวิธีการแบบว่าเราต้องขยันนะอย่างคนขยันนี่ไม่อดตายที่เขาพูดกันคนเรานี่ขยันนี่ไม่อดตายก็จริงนะก็ เป็นวิธีที่ถ้าจะพูดแยกเป็นประเด็นก็คือวิธีที่จะช่วยคนอื่นได้โดยที่ว่าเราใช้ได้ผลมาแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่เราได้แต่เราก็ไม่ไปหวังอะไรหรอกหวังให้เขาได้พ้นจากความทุกข์ที่เขาได้รับแค่นั้นพอละแต่ว่าความอิ่มเอิบอะไรเนี่ยมันเป็นเครื่องตอบแทนมันมาเองนะเหมือนเราทำอะไรสักอย่างให้มันมีคุณภาพนะครับสมมุติว่าผมจะลงทุนทำขนมสักอย่างผมลงทุนทำขนมผมก็ไม่เคยนะทำขนมจะทำอย่างไรขนมชื่อนี้แล้วก็เป็นที่ต้องการของคนนะเพราะมันกินง่ายมันนิ่มกินตั้งแต่เด็กเล็กๆไปจนถึงผู้มีอายุผู้สูงอายุนี่ได้หมดเลยเนี่ยสมมติว่ายกตัวอย่างเอแคร์เนี่ยนะเอแคร์นี่มันนุ่มนะมันนุ่มนอกนุ่มในข้างในก็จะเป็นพวกมีหลายไส้ด้วยกันมีหลายที่ว่ามีไส้อะไรบ้างมีไส้นี่เนี่ยสารพัดแล้วก็เราจะทำเนี่ย
ผมก็ศึกษาจาก YouTube บ้างศึกษาจากหนังสือบ้างหนังสือก็มีเมื่อก่อนที่ชอบซื้อหนังสือที่เขาทำเป็นตำราขนม เป็นตำราขนมเป็นตำราปลูกดอกไม้ตำราทำสวนอะไรผมก็ชอบอ่านบางทีเมื่อก่อนนี้ตังค์ไม่มีแล้วก็เขาชอบเข้าห้องสมุดแล้วก็ไปอ่านดูตำราซึ่งมันเป็นเล่มใหญ่ๆนะเล่มใหญ่ๆแล้วก็มาเปิดดูโอ้โหมันสวยแต่ละหน้านี่สุดยอดเลยจริงๆแล้วก็มันก็ฝังหูสมมติว่าแก้ตรงนี้แล้วไปทำตรงนี้ให้มันดีเนี่ยมันก็รู้สึกมันโอเคนะคนอื่นเขาก็เห็นแล้วก็เขาก็มองก็เหมือนเราคิดเลยว่าเขาก็ชอบแบบนี้แหละนะชอบแบบนี้แหละมันสะอาดสะอ้านดีแล้วมันดูแล้วมันให้ชีวิตอ่ะเหมือนกับเราให้ชีวิตอ่ะชีวิตหญ้าชีวิตพืชชีวิตสัตว์อะไรเนี่ยแล้วก็มันคนที่จัดบ้านจัดอะไรบ่อยๆนี่นะครับผมว่ามันไม่ผิดหรอกเพราะว่าบางทีเราก็เปลี่ยนเราว่าอย่างนี้มันดีแล้วล่ะโอ้โหไหนได้มันไม่ใช่มันต้องดีกว่านี้แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทำอีกมุมหนึ่งทำให้มันเป็นอีกลักษณะหนึ่งแล้วซึ่งเราก็เห็นด้วยเป็นแบบนี้นี่เองก็สวยดีก็คนอื่นเขามาดูเปลี่ยนลุคเปลี่ยนการจัดสวนเปลี่ยนมุมปรับภูมิทัศน์อะไรเนี่ยนะเขาก็เห็นด้วยนะมันเมื่อมีคนเห็นด้วยเนี่ยเราก็ดีใจนะแล้วก็เอาใหญ่ก็มันก็ต้องมีคนอื่นมาคอมเมนต์ด้วยนะอย่าไปโกรธเขานะว่าเวลาเขาคอมเมนต์เราว่าอย่าไปว่าเขานี่ไปติฉินนินทาเราไปว่าให้เราไปทั้งที่เขาอยากให้เรานี่ดีขึ้นแต่คนในสังคมนี่มักจะไม่เข้าใจว่าการติฉินนินทาหรือว่าการว่ากล่าวกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าดีนะแม้แต่พระสงฆ์เวลาออกพรรษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันเตอาวุโสเนี่ยนะท่านโดยปกติแล้วก็จะเป็นเจ้าอาวาสผู้ปกครองสงฆ์ในวัดนั้นๆหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายอะไรจะออกพรรษาแล้วเนี่ยนะก็ไปทำสังฆกรรมไปฟังปฏิโมกข์ในวันออกพรรษานี่ปฏิโมกข์ไม่ยาวก็จะเป็นการออกพรรษาแล้วท่านก็จะให้โอวาทว่าท่านใดหรือแม้กระทั่งข้าพเจ้าหรือผมเนี่ยมีการปฏิบัติอะไรที่ล่วงเกินหรือว่าขาดหรือว่าเกินอะไรนะไม่ว่าจะเป็นพันเตเป็นอาวุโสหรือว่าเป็นพระผู้น้อยหรือว่าเป็นพระผู้ใหญ่พระกลางอะไรนะก็ว่ากล่าวกันได้โดยที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงอนุญาตให้ว่ากล่าวกันได้แต่มาฟังแล้วก็ในที่ประชุมของเงียบจะมีบ้างนานๆที่เราจะได้ยินว่าคนนั้นเสนออย่างนั้นคนนั้นเสนอนั้นก็มีอันนี้คือให้โอกาสซึ่งกันในการว่ากล่าวกันตักเตือนกันอย่างเนี้ยคือผมเองมีปัญหาอะไรมีหนักไปไหมเบาไปไหมหรือว่าจะให้เพิ่มเติมอะไรตรงไหนหรือว่าจะให้ตัดตรงไหนก็ว่ามาไม่มีการโกรธกันนะอันนี้สังคมพระนะสังคมที่มีระเบียบวินัยเป็นผู้ควบคุมดูแลไม่มีใครเป็นศาสดาหรอกพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตั้งใครเป็นศาสดาเลยตั้งวินัยกับธรรมะนี่แหละเป็นศาสดาแทนพวกเธอเมื่อการเวลาของเรามันล่วงไปแล้วเราล่วงไปแล้วเนี่ยไม่ว่ากี่ปีไม่รู้ว่าไม่มีกำหนดหรอกให้มีใครเป็นศาสดาแทนพระองค์พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าตอบ ว่าเราจะให้วินัยกับธรรมะนี่แหละเป็นศาสดาแทนเราไม่ทรงแต่งตั้งผู้ใดเลยนะครับนี้สังเกตดูถ้าเราไปเห็นใครเป็นคนที่ตั้งตัวเป็นศาสดาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้วผิดแล้วถึงแม้ว่าจะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อนุญาตมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะครับอันนี้แหละท่านผมก็นำเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยประสบการณ์บ้างความประสงค์ความปรารถนาดีต่อสังคมนี้บ้างผมว่ามันก็ดีนะก็พอดีมาเจอมาเจอกับท่านที่มีใจบุญก็มาจูนเข้ากันพอดีความคิดว่าอยากจะจัดรายการนี้สักรายการในท่านของเมตตาในรายการนี้ชื่อว่ารายการจำนันจาแล้วก็มาจนถึงบัดนี้แหละผมก็บางทีผมก็จะหมดความรู้เหมือนกันว่าเราจะเอาอะไรมาพูดให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์ดีนะก็จะสรรหาอันนี้มาจากใจนะครับผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาคิดอะไรได้ผมก็ว่าไปตามที่เราคิดนี่แหละขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีเถอะถามว่ามันดีไหมเนี่ยมันไม่มีการเตรียมตัวมันก็ไม่ค่อยดีหรอกบางทีโอกาสที่เราจะพูดไม่มีสาระมันก็มีแต่ผมก็พยายามต้อนมันให้อยู่ในกรอบบ้างออกนอกกรอบบ้างตามความอิสระของความคิดของเราความคิดเนี่ยแหละครับอย่าให้ไปอยู่ในกรอบมากเกินไปก็ไม่ดีตะเลิดเปิดเปิงออกนอกกรอบมันก็ไม่ดีมันจะต้องมีทั้งในกรอบทั้งนอกกรอบทั้งคือครึ่งก็คือไม่ให้มันหมักหมมอยู่ในกรอบเกินไปแต่ครั้นจะไม่ให้อยู่ในกรอบมันก็ไม่ดีมันก็จะตะเลิดเปิดเปิงมันก็จะไม่มีระเบียบไม่มีวินัยเหมือนผมไปเห็นที่อันนี้ผมกล่าวได้เลยนะว่าเห็นวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดใหญ่มากในประเทศไทยของเราในภูมิภาคนี้เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดมีคนกล่าวว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่าบริเวณกว้างขวางกล่าวเลยก็ได้พูดเลยก็ได้วัดธรรมกายที่จังหวัดปทุมธานีติดกับกรุงเทพก็จะว่าเป็นกรุงเทพมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่ามันก็เจริญแถวนั้นก็เจริญมีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจแล้วก็เป็นพิเศษก็คือการจัดรองเท้าให้เข้าที่เวลาที่เราไปปฏิบัติธรรมเยอะๆคนเป็นหมื่นเป็นแสนนี่นะครับแล้วก็บริเวณนั้นมันก็มีที่รองรับคนเป็นจำนวนมากๆแหละทีนี้คนจำนวนมากๆนี่แหละครับมักจะมีปัญหาอะไรก็ตามถ้ามันคนมากๆเนี่ยมักจะมีปัญหาขนาดไม่ถึง1,000 กว่าคนเองก็ยังมีปัญหาเลยนะถ้าเราได้รับการอยู่ในกรอบสักบ้างไม่ปล่อยจิตให้มันแบบนอกกรอบเกินไปเนี่ยนะผมว่ามันก็สวยงามนะดูแล้วสวยงามนะที่ว่านี่ที่สวยงามนี่ที่ว่านี่ก็คือการจัดรองเท้าเนี่ยรองเท้าก็จะมีที่เก็บรองเท้าพอออกไปแล้วก็จะมีการถอดรองเท้าไว้ที่หน้าอันนี้พูดถึงขออภัยพูดถึงห้องน้ำนะครับเขาก็จะจัดรองเท้าเรียงกันเป็นแถวเป็นแนวสวยงามก็ไม่มีใครขโมยรองเท้าใครหรอกครับก็เป็นการรักษาศีลอย่างหนึ่งนะว่าไม่มีใครละเมิดศีลเลยไม่มีรองเท้าหายเลยจะไปประกาศว่ารองเท้าคู่นั้นใครเอาไปอย่างที่เราเคยได้ยินตามงานต่างๆไม่มีผมก็ไม่เคยได้ยินขนาดวัดใหญ่คนเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนั้นเนี่ยไม่มีเลยประกาศรองเท้าหายนี่ไม่มีเขาจะเก็บไว้ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยห้องน้ำนี่ก็สะอาดสะอ้านสะดวกสบายไปหมดทุกอย่างเลยอาหารการกินอะไรก็สะดวกสบายนะการเก็บขยะการทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนี้เขาจะมีวิธีการบริหารจัดการได้ดีมากเลยถ้าอย่างนี้ถ้าดีอย่างนี้เราก็ต้องชมกันเพราะว่ามันดีจริงๆก็เห็นหลายที่อยู่บางทีก็ไม่ใช่เป็นวัดเป็นสถานที่เป็นเอกชนอันนี้เขาไม่ได้ทำเพื่ออะไรแต่เขาทำเพื่อเป็นธุรกิจก็ดีนะถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเนี่ยมันก็ถ้าไม่อยู่ในกรอบไม่ทำให้มันสะอาดสะอ้านและน่าดูน่าชมแล้วไม่มีใครเข้าไปชมหรอกนะ
อาจจะเป็นสวนสนุกเป็นที่ผสมผสานมีน้ำตกมีอะไรเนี่ยมีหลายแห่งนะในประเทศไทยนี้เราเข้าไปแล้วมันเคลิบเคลิ้มมันสบายหน้าร้อนเราเข้าไปก็มีน้ำตกก็ไม่ใช่น้ำตกจริงนะน้ำตกเทียมนะเหมือนกับเขาจำลองเข้าไปเหมือนกับน้ำตกจริงๆเนี่ยก็เก่งมากเลยถ้าหน้าร้อนนี่ก็มีน้ำตกถ้าหน้าหนาวนี่ก็มีอะไรเข้าไปดูเถอะมันก็จะดูแล้วมันก็จะดีไปหมดเลยมันดูแล้วมันเย็นตาเย็นใจเย็นหูมีเสียงนกร้องมีอะไรเหมือนเป็นธรรมชาตินะนี่คนมันสร้างขึ้นมามันทำได้อย่างไรก็เนี่ยพูดถึงธรรมกายแล้วก็มาพูดถึงทั่วๆไปบริษัทเอกชนนะในราชการก็เหมือนกันราชการนี้ส่วนมากราชการนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของประชาชนผู้ที่เข้ามามีอะไรที่มาก็ต้องมาติดต่อราชการก่อนไม่ว่าจะเป็นองค์กรอะไรก็ตามของราชการนี้เขาก็จะมีระเบียบมีข้อปฏิบัติมีการเก็บเอกสารชั้นไหนตู้วางไว้อย่างไรห้องรับแขกเก้าอี้ตั้งไว้ตรงไหนดอกไม้ในร่มบอกดอกไม้อะไรที่จัดดูแล้วมันดูสวยงามดูแลแล้วสวยงามเป็นสัปปายะเป็นที่น่ารื่นรมอยากจะมาอีกเนี่ยนะก็จัดให้อันนี้ก็แสดงว่าอยู่ในกรอบถ้านี่คือตัวอย่างของการอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบอยู่ในวินัยอยู่อันไหนควรดีอย่างไรแล้วก็ให้ปฏิบัติเหมือนกันนี่ก็เรียกว่าอยู่ในกรอบใช่ไหมครับแต่ถ้าอยู่นอกกรอบนี่ก็ส่วนมากก็จะให้จิตของเรานี่เป็นอิสระบ้างให้มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองบ้างเพื่อที่จะได้เสนอความคิดในวันนั้นเขาท่าไหมเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอยู่นอกกรอบนิดนึงเหมือนกับเราไปประชุมเวลาเราประชุมเนี่ยถ้าอยู่ในกรอบนี่แสดงว่าเข้าไปแล้วอันดับแรกก็ต้องมีการเซ็นชื่อบ้านเลขที่ถ้าเป็นชาวบ้านประชุมนี่ก็เรียกว่าอยู่ในกรอบทุกคนมานี่จะต้องเขียนหมดไม่ว่ากี่คนมี100-200ก็ต้องเขียนหมดตั้งแต่1 ถึง 200ก็ต้องเขียนหมดนะก็จะได้รู้ได้มาดูได้ว่าใครมาบ้างไม่มาบ้างอย่างไรจำนวนเท่าไหร่แล้วก็มติของที่ประชุมเป็นอย่างไรใครเสนอมาบ้างอะไรเนี่ยเขาจะบันทึกไว้เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในกรอบแต่ถ้าตัวเองอยู่คนเดียวโดยที่ว่ามันไม่เกี่ยวเนื่องกับสังคมไม่เกี่ยวเนื่องกับคนอื่นผู้อื่นเนี่ยส่วนมากเราก็จะอยู่ในกรอบบ้างอยู่นอกกรอบบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นนอกกรอบนอกกรอบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเตลิดเปิดเปิงไปเรื่อยไม่มีที่ยุติไปเรื่อยไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดอะไรก็ไปเรื่อยอันนั้นก็ไม่ค่อยดีเสียเวลามันก็ต้องมีผลมีอะไรที่จะเป็นมรรคเป็นผลที่เขาพูดกันมรรคเป็นผลแก่เรานะเราก็จะอยู่นอกกรอบคือสมมุติว่าเราอยู่ในที่คนเยอะๆเราจะไปนั่งสมาธิอีกคนเยอะๆมันก็ไม่ได้เราก็ต้องอยู่ในกรอบเขาร้องเพลงกันนี้เราก็ไปนั่งสมาธิยืนสมาธิมันก็ไม่ได้มันก็ต้องตามเข้าไปนี่อยู่ในกรอบนะเรื่องกับผู้อื่นแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเราจะนั่งสมาธิเดินจงกรมอันนี้ก็อยู่นอกกรอบได้เพราะเราใช้กรอบของเราเป็นกำหนดเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรานี่มีความสุขมีความสงบอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าครึ่งของกรอบแล้วก็นอกกรอบนะก็ดีนะผมว่านะมันมีอะไรให้เราเลือกมากมายเลยมันมีหลายเวอร์ชั่นนะอย่างเพลงเนี่ยเพลงเดียวยังมีคนร้องมันเยอะแยะไปหมดเลยใครจะคิดใครจะร้องใครจะทำนองใหม่แต่ว่าก็เรียนเสียงเหมือนกับว่าทำนองนี่เหมือนอันเดิมยืนพื้นก่อนแต่ว่าใช้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปหรือว่าตัดอะไรแม้แต่เสียงคนร้องก็ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคนนี้ชอบกอร้องเพลงคนนี้ก็ชอบชอบคอว่ากันไปใครจะชอบแบบไหนก็ฟังกันไปนี่ก็เรียกว่าทั้งในกรอบแล้วก็ทั้งนอกกรอบด้วยนะครับวันนี้ผมได้นำเสนอท่านนะพูดถึงสรุปแล้วก็คือพูดถึงความเมตตาต่อกันความอภัยต่อกันแล้วก็ในที่สุดก็พูดถึงเรื่องของในกรอบนอกกรอบแล้วก็พอสมควรแก่เวลานะครับข
ขอบพระคุณในการติดตามรับฟังครับธรรมะสวัสดีครับ พลิ้วเพลงธรรมถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจ ฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ เ
บูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ชะตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่า
รารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองๆไม่มีอะไรมากันให้คุณคืนศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้นอวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้นอวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตสะอื้นกล้ำกลืนทุกโทมทวีองค์พระมุนินจะสิ้นแล้วแต่เรานี้อาสวามีมีสิ้นไปองค์พระบรมครูจะทอดทิ้งเราให้อยู่อย่างเดียวดายนับแต่วันพรุ่งนี้ไม่มีได้รับใช้องค์พระภาควัน
อานนท์นี้จากผู้อาจทั้งถือบาทจีวรถวายน้ำกงพระพักหลังพระกรบวนพระโอษฐ์อีกตามจรผู้ใดใครหนอภายหน้าโอ้เราดังนกหัดบินแม่นกมาทิ้งสูญชีวาปีกนั้นยังไม่กล้าขาไม่แข็งแรงพอยังบินทลาต้องระวังรังรอปีกแม่แค่คอยบินคลอได้พอหล่อเลี้ยงชีวานเรียกเป็นเช่นเราได้เพียงพระโสดาบันยังไม่ทันสำเร็จเป็นพระอรหันต์พระศาสดาก็จะมาปรินิพพานในราตรีนี้ไม่นานผ่านเลยลาลับลวงไปโอ้เราทำชันใดเมื่อสิ้นแล้วพระผู้ทรงชัยพระอานนท์กำสดน้ำตานองหยดรินไหลด้วยสุดจะฝืนกระอื้นยืนรำไห้โศกาอาลัยน้ำตาหลั่งไหลนองน้ำพระโทศพลไม่เห็นอานนท์อยู่ในนั้นจึงตรัสถามว่าอานนท์ไปไหนกันพระภิกษุผู้รู้เหตุการณ์กราบทูลถวายไปว่าท่านพระอานนท์ไปแอบยืนรำให้ปูปายน้ำตาเศร้าระทมมองไม่อกใจนั้นให้เววายามใดสิ้นสูญพระดุลยศาสดาก็ดังชีวาพระอานนท์นั้นสิ้นไปพระความดังนั้นพลันองค์พระทรงชัยให้ตามพระอานนท์มาใกล้แล้วย้ำทำให้ปลอบโยนลดความเศร้าหมองที่เข้าครองในกมลแก่พระอานนท์ให้คลายทุกข์พ้นวิญญาณ
ฟังธรรมะสอนใจก็ได้ดวงตาเห็นธรรมพระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นบัวพ้นน้ำพร่ำสอนเพียงไม่กี่คำรสพระธรรมซาบซึ้งถึงใจบัวปริ่มริมน้ำรอแสงพระธรรมคำจุนนับว่ามีบุญปางก่อนเป็นทุนสร้างไว้ฝักใฝ่ธรรมะรักษาพระรัตนตรัยแสงทองส่องย้ำกลีบไปเบ่งบานขึ้นในพริบตาบัวกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำทางหน้าเหยียบย่างสู่วัยชราเห็นศรัทธาก็เกือบจะสายชีวิตน่าเศร้าตัวเราอยู่ใต้โคลนตมมืดบอดระทมดิ่งจมห่วงเหวอามายไม่เห็นธรรมะพระพร่ำสอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายนายอเวจีกลางบึงกว่าครึ่งบนโลกใบนี้กว่าจะโชคดีเปล่งกลีบสีต้องใช้เวลาอธิบายยกสายแม่น้ำทางหน้าเหยียบย่างสู่วัยชราเห็นศรัทธาก็เกือบจะสายชีวิตน่าเศร้าตัวเราอยู่ใต้โคลนตมมืดบอดระทมดิ่งจมห่วงเหวอามายไม่เห็นธรรมะพระพร่ำสอนให้เปลืองน้ำลายย่อมเป็นอาหารเต่าไปเวียนว่ายนายอเวจี นิจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนบั่นทอนกับความรู้สึกผิดหวังตั้งใจไหมสิ่งใดไม่สมใจดังทุกขังตั้งอยู่ไม่ได้ดับไปอนัตตาคือความไม่มีตัวตนหลุดพ้นด้วยความสงบทางใจธรรมะพระโพธิญาณฝากไว้อยากหาใครฝันใฝ่ในอนัตตานี่
ไตรลักษณ์ของเพื่อนมนุษย์ไม่มีสิ้นสุดเพราะกิเลสตัณหาสมไว้ในใจให้ทุกตรมอุรากลับเสน่หาไขว่คว้าช่างน่าเสียดายใกล้หลุดพ้นต้องมันฝึกฝนทนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้นายอนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือไตรลักษณ์ของเพื่อนมนุษย์ไม่มีสิ้นสุดเพราะกิเลสตัณหาสมไว้ในใจให้ทุกตรมอุรากลับเสน่หาไขว่คว้าช่างน่าเสียดายใกล้หลุดพ้นต้องมันฝึกฝนทนเอาช่วยให้เราพ้นการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมบรรยายไตรลักษณ์ให้นายอนิจจังทุกขังอนัตตา ฟ้าน้ำงดงามสูงดินรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นธรรมสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจ
นชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางทีร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีทองเมืองเจดีย์สีทองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนว่ายชมจำลองจากดอยสุเทพน้อยสูงผู้ทาสบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบารมีสีขาวพื้นช้ำนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางทีร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีทองเมืธรรมบรรเลงเป็นเพลงเพื่อชาวมวลชนชีวิตมืดมนสับสนจงมาฟังเพลงสิ่งร้ายๆในใจอย่าได้กลัวเกรงพุทธธรรมบรรเลงกำราบกราบให้ดับสูญขอยกพุทธธรรมน้อมนำใส่ในบทเพลงเศร้าเหงาวังเวงเอาเพลงสร้างสรรค์คำจุนฟังกันแล้วอย่ารอบอกต่อเป็นบุญขอให้ท่านคุณทั้งหลายบอกไปเถิดนาคำสอนพระองค์ 84,000 พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระภาพเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทางฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานท่องพุทธของพุทธองค์ 84,000
84,000 พระธรรมขันธ์ได้ทรงสร้างสรรค์เตือนใจไว้ทุกเวลาอย่าหลงมัวเมาจิตเฝ้าแต่ปรารถนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นชัดพุทธคุณเหมือนบุญที่มาชวนเชิญสาระภาพเพลินชวนเชิญให้ทำเป็นทานฟังเอาไว้สดใสอุ่นใจเบิกบานพุทธธรรมตำนานของพุทธนำพุทธชนพระกุมารมีชันษาได้5 วันพระราชบิดาสั่งการดังพระประสงค์ให้เชิญพราม108 คนมาเสริมทรงให้ทำนายองค์ลักษณะพระกุมารคัดเลือกหาพรามลือนามเพียง8 คนที่เลิศล้นวิชาอย่างเชี่ยวชาญทั้ง7 พรามทูลความนั้น2 ประการหากอยู่ครองบ้านเมืองนั้นจะเดชาจะได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิรุ่งเรืองอำนาจราชศักดิ์นับขนาถ้าออกบวชเพียรบำเพ็ญภาวนาจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณแต่โกนทัญญาพระมณะได้ทำนายเป็นคนสุดท้ายทำนายพระกุมารจะต้องไปออกบวชเพศพรหมจรรย์อย่างเดียวเท่านั้นนิพพานเป็นอื่นไปกษัตริย์เจ้าจึงตรัสถามพราหมณ์ทั้ง8 คนพระโอรสตนบรรพชาสาเหตุใดเห็นนิมิต4 คนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตพราหมณ์ได้ถวายคำพระเจ้าสุดโทธนาคนึงพระทัยมิอยากให้พระโอรสออกบวชนำจึงมีบัญชาเด็ดขาดประกาศคำนิมิต4 ห้ามนำใกล้โอรสเรา แล้วพราหมณ์ทั้งหลายก็พร้อมกันถวายพระนามพระกุมารว่าสิทธัตถะซึ่งมีความหมายว่าประสงค์สิ่งใดสิ่งนั้นย่อมได้ดังประสงค์และบรรดาขัตติยวงศ์ทั้งหลายที่ได้มาร่วมพิธีในวันนั้นต่างก็มีความปิติโสมนัสยิ่งนักจึงพร้อมใจกันถวายพระโอรสของตนสกุลองค์เพื่อเป็นราชบริพารของพระราชกุมารสิทธัตถะ
ส่วนพระนางสิริมหามายาเทวีเมื่อประสูติพระบรมโพธิสัตว์เจ้าล่วงไปเพียง7 วันก็เสด็จที่วงคตไปบังเกิดเป็นเทพพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตเทวโลกตามประเพณีพระพุทธมารดาทุกๆพระองค์พระเจ้าสุโธทนะจึงได้มอบหน้าที่การบำรุงรักษาเลี้ยงดูพระสิทธัตถกุมารให้เป็นภาระของพระนางประชาบดีพระนานางซึ่งในเวลาต่อมาพระเจ้าสุโธทนะก็ทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีพระนางประชาบดีโคตมีก็ทรงมีพระเมตตารักใคร่บำรุงรักษาพระกุมารเป็นอย่างดียิ่งถึงแม้ว่าต่อมาพระนางเจ้านั้นจะมีพระโอรสและพระธิดาถึง2 พระองค์คือนันทกุมารและรูปนันทกุมารีแต่พระนางก็ยังคงคอยบำรุงดูแลเจ้าชายสิทธัตถะด้วยตัวของพระนางเองส่วนพระโอรสและธิดานั้นพระนางได้มอบให้เป็นภาระหน้าที่ของพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายคอยบำรุงรักษาแทนพระนางตลอดมาวันหนึ่งเป็นวันพระราชพิธีวัปปะมงคลแรกนาควันเมื่อฝนหล่นโปรยเม็ดมาตามกาลพระเจ้าสุโธทนะเสด็จออกงานพร้อมหมู่อมาตย์เหล่าราชบริพารโปรดเกล้าเชิญพระกุมารเสด็จไปงานนั้นด้วยห่วงใยเสด็จถึงยังมณฑลพิธีพื้นที่เหมาะสมสั่งพี่เลี้ยงนางนมเชิญพระกุมารพร้อมการถวายประทับนาทีร่มว่าเย็นยิ่งกิ่งใบผูกม่านรอบทิศอันวิจิตรทั้งนอกในส่วนองค์พระภูวนัยทรงจับคันไทยแรกนา พี่เลี้ยงนางนมนั้นอยากจะชมงานพิธีจึงจรลีนี้ห่างพระกุมารมาอยากจะดูฝีพระหัตถ์องค์พระราชาให้เต็มตาทรงไถนานั้นไกลไกลปล่อยเจ้าชายอยู่องค์เดียวหนึ่งประเดียวชั่วอึดใจแล้วค่อยมาดูแลใหม่คอยใส่ใจเหมือนทุกคราจึงพากันไปชมแล้วลืมเวลานี้พากันรีบมาดังที่ได้ประรมเพลิดเพลินอุราทุกนางเริงร่าดังหนึ่งว่าวเริงลมมวลชนมากมายมีต่างสุขสีสรานแสนระรื่นชื่นบานดังสวรรค์ผสมอุดมอุกฤษจิตใจฝ่ายองค์พระกุมารเมื่อการนั้นช่างเงียบงันเสด็จอุทาการนั่งสมาธิทันใดอานาปนาสติพลันกระทมฌานเกิดแล้วแน่วแน่ตะวันพันแปรบ่ายคล้อยเลื่อนลอยผ่านไปร่มไม้ว่านิลาเลื่อนหลบหลีกหนียังคงที่แม้ด
สุรีเคลื่อนย้ายพี่เลี้ยงนางนมมาเห็นกับตาประหลาดใจเคารพนบไหว้อย่างนอบน้อมด้วยพร้อมกันรีบกราบทูลพระสุโธทนาเรื่องครั้งกุมารองค์พระราชันเสด็จไปไม่ช้าทอดพระเนตรเหตุอัศจรรย์แล้วยกพระหัตถ์นั้นวันทาปิติโสมนัสล้นในพระกมลจอมราชาพร้อมเชิญพระกุมารมาสู่นาคเรศนิเวศวังเมื่อเจ้าชายสิทธัตถกุมารเจริญชนมพรรษาได้7 พรรษาพระเจ้าสุโธทนะทรงโปรดให้ขุดสระโบกขรณี3 สระด้วยกันคือสระบัวหลวงสระบัวขาวและสระบัวขาบให้เป็นที่เล่นสำราญพระไทยพร้อมพระสหายที่อยู่ในวัยเดียวกันเมื่อพระกุมารเจริญวัยอันสมควรจะได้รับการศึกษาศิลปวิทยาแล้วพระราชบิดาได้ทรงพาไปมอบไว้ในสำนักครูชื่อวิศวามิตรเพื่อทรงศึกษาศิลปศาสตร์ทั้งหมด18 ประการและพระราชกุมารก็ได้ทรงศึกษาศิลปวิทยาทั้งหมดนั้นจนเชี่ยวชาญแตกฉานในเวลาอันรวดเร็วมากจนสิ้นความรู้ของครูอาจารย์ที่จะสอนต่อไปท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรม
ทางสถานีวิทยุภาคปกติทาง YouTube สามารถติดตามรับฟังได้3ช่องทางแม้แต่ทางเว็บไซต์ของบางเว็บไซต์ก็สามารถติดตามรับฟังได้สำหรับทางโทรศัพท์มือถือนั้นสาธุชนต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ในโทรศัพท์ให้ได้ก่อนจึงจะสามารถรับฟังได้แอปพลิเคชันที่สาธุชนจะดาวน์โหลดไว้ในโทรศัพท์มีชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับการพัฒนามาโดยลำดับโดยวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยมีท่านอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนิรุตนิติสาโรเป็นผู้ดำเนินการสถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมนั้นเป็นสถานีแม่ข่ายที่สร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพื่อรวบรวมสถานีวิทยุที่อยู่ในจังหวัดต่างๆของประเทศไทยไว้ในที่เดียวกันภายในแอปพลิเคชันดังกล่าวปัจจุบันนี้แอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยมีสถานีวิทยุรวมกันอยู่แล้วเกือบ50สถานีท่านผู้ฟัง50สถานีเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสถานีวิทยุที่พระสงฆ์เป็นผู้จัดทำขึ้นมาทั้งหมดและเปิดแต่ธรรมะให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้กันเป็นนิมิตหมายที่ดีของประเทศไทยของเราที่มีสื่อสีขาวเพื่อชาวประชาเกิดขึ้นชื่อนี้จริงๆแล้วก็เป็นชื่อสถานีวิทยุแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเป็นเครือข่ายเดียวกันกับวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาหมายความว่าเป็นสื่อวิทยุกระจายเสียงที่สะอาดที่บริสุทธิ์ปราศจากมลทินปราศจากผลประโยชน์แอบแฝงมีแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลล้วนๆและนำเสนอแต่สิ่งที่เป็นสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังต่อประเทศชาติต่อพระพุทธศาสนาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราทั้งสิ้นนี่แหละจึงชื่อว่าคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาขอขอบคุณอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ตั้งชื่อคลื่นนี้ตรงกับเนื้อหาสาระวัตถุประสงค์โดยประการทั้งปวงพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงรูปนี้ท่านเป็นเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมเนี่ยท่านมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลมองอะไรขาดสังคมไทยสังคมโลกในอนาคตข้างหน้าถ้าไม่บูรณาการศีลธรรมธรรมะในพระพุทธศาสนาเข้าสู่จิตสู่ใจแล้วถ้าไม่นำสิ่งนี้เข้าสู่จิตสู่ใจแล้วเนี่ยสังคมมนุษย์จะกลายเป็นสังคมที่โกลาหลสับสนวุ่นวายมีแต่ให้ร้ายซึ่งกันและกันสังคมจะลุกเป็นไฟถ้าไม่ใส่ใจศีลธรรมจำคำว่าศีลธรรมเอาไว้ให้ขึ้นใจท่านผู้ฟังคำนี้จะเป็นคำที่มีความจำเป็นมากในอนาคต
คุณธรรมกับจริยธรรมนั้นไม่เพียงพอขอบอกได้เลยว่าไม่เพียงพอแต่ศีลธรรมนั้นจบทุกอย่างถ้าหมู่มนุษย์ผู้คนในสังคมนำศีลธรรมไปปกครองตนปกครองคนปกครองงานบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็นศีลธรรมจึงจำเป็นต้องกลับมาสู่สังคมไทยให้เหมือนเดิมใครที่บ่อนทำลายคำว่าศีลธรรมออกจากสาระบบไปคนนั้นถือว่าเป็นคนที่บาปหนามากแต่ถ้าใครนำศีลธรรมกลับคืนสู่สังคมได้คนนั้นก็จะเป็นผู้มีบุญอย่างมากมายมหาศาลเลยใครต้องการบุญใหญ่บุญอันมหาศาลที่นำไปใช้กับชีวิตตนเองครอบครัวตระกูลของตนอย่างไม่มีวันจบวันสิ้นไม่มีวันหมดทุกภพทุกชาติขอให้ท่านใช้อำนาจที่มีอยู่นั่นแหละนำศีลธรรมกลับมาสู่สาระบบของสังคมไทยให้ได้จะทำยังไงก็ช่างมีวิธีการเยอะแยะมากมายปัญหามันอยู่ที่ว่ากล้าที่จะทำไหมล่ะมันอยู่ที่ตัวเดียวคือความกล้าดีมีคนดีมีอยู่เก่งคนเก่งมีอยู่เยอะแยะมากมายแต่ขาดอยู่อย่างเดียวคนกล้าดีแล้วเก่งแล้วแต่ไม่กล้าก็ไม่สำเร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องให้ครบสมบูรณ์ทั้ง3ประการคือดีเก่งกล้าจึงจะสามารถรักษาความเป็นไทยของเราไว้ได้ทางรายการได้ย้ำเรื่องนี้มาโดยตลอดให้พวกเราใช้ความกล้าในการนำเสนอในการถ่ายทอดในการบอกในการรณรงค์ในการปลูกฝังอบรมพร่ำสอนลูกหลานเยาวชนและคนไทยของเราเนี่ยให้ยืนหยัดอยู่บนหลักการของชาติบ้านเมืองไว้หลักการของชาติบ้านเมืองมีอยู่4ประการเคยจำได้ไหมฮะ 1. ความเป็นชาติไทย 2. ความเป็นเมืองพระพุทธศาสนา 3. การเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้คือมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 4. ความเป็นไทยสาธุชนทั้งหลายหลัก4ประการของชาติบ้านเมืองอันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนต้องช่วยกันทำรงรักษาไว้ด้วยชีวิตใครที่บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ก็ขอให้ทราบไว้ด้วยว่าผู้นั้นเข้าใจตนเองผิดเข้าใจผิดยังไงเข้าใจตนเองผิดคิดว่าตนเองเป็นชาวต่างชาติก็เลยบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวใครที่บอกว่าสิ่งที่ทางรายการพูดมาแล้วบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองนั้นไม่ใช่คนไทยฮะเป็นคนต่างชาติที่มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไรให้กับชาติบ้านเมืองนี้แต่เราในฐานะที่เป็นลูกหลานคนไทยเนี่ยเราตระหนักสำนึกในหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นลูกหลานคนไทยเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำจุดยืนของความเป็นคนไทยไว้ให้มั่นคงหนักแน่นเพราะฉะนั้นการนำศีลธรรมกลับมาสู่สาระบบของสังคมไทยเนี่ยจึงเป็นภ
ภารกิจสำคัญของคนไทยทุกคนแต่ถ้าจะให้มันง่ายๆมันไม่ยากเนี่ยคนที่สามารถทำได้มีไม่กี่คนหรอกในประเทศนี้แค่กระดิกนิ้วนิดเดียวเท่านั้นก็ทำได้แล้วคือคนที่อยู่ในอำนาจนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการฝ่ายนิติบัญญัติ3อำนาจใหญ่นี่แหละสำคัญถ้าคุณไม่นำศีลธรรมกลับคืนมาสู่สาระบบสังคมไทยไม่นำวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยมาให้ลูกหลานเยาวชนเราเรียนเขียนอ่านปฏิบัติจะพาสังคมไม่รอดอำนาจอยู่ในมือทั้ง3อำนาจนี้บริหารตุลาการนิติบัญญัติคุณมีอำนาจไว้เพื่ออะไรเพื่อส่งเสริมคนดีความดีใช่หรือไม่ประเทศนี้จริงเราจะทำให้คนทุกคนเป็นคนดีนั้นทำไม่ได้แต่เราสามารถส่งเสริมให้คนดีให้มีอำนาจคอยปกครองคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจนี่คือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตรัสไว้เราก็ต้องสืบสารรักษาต่อยอดสิ่งที่พระองค์ได้พระราชทานไว้ให้นี้ต่อไปเพราะฉะนั้นคนดีเท่านั้นที่จะนำศีลธรรมกลับมาส่วนใครที่บ่ายเบี่ยงอ้างโน่นอ้างนี่อาตมาภาพถือว่ายังไม่ใช่คนดีดีไม่จริงดีแบบว่าแต่ปากดีแต่ในนามในชื่อเฉยๆแต่การกระทำไม่ใช่เลยฮะศีลธรรมคือสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดและเคยเป็นหลักของประเทศชาติบ้านเมืองมาโดยตลอดแต่ถูกเล่นแร่แปรธาตุจากคนมีอำนาจบางกลุ่มบางพวกในสมัยไหนก็ไม่รู้แหละมายกเลิกมาทำลายศีลธรรมออกไปจากสาระบบของสังคมไทยของเราตำรับตำราเรียนวิชาศีลธรรมที่มีอยู่ในโรงเรียนชั้นประถมถูกยกเลิกหมดเลยใครเป็นคนยกเลิกคนมีอำนาจทั้งนั้นแหละจริงหรือเปล่าแล้วการที่จะนำกลับมาได้จะให้ประชาชนตัวเล็กๆอย่างอาตมาภาพอย่างญาติโยมนำกลับมาเนี่ยมันทำได้ไหมล่ะในเมื่อใครเป็นคนเอาออกคนนั้นก็ต้องเอาเข้าก็คือคนมีอำนาจเท่านั้นแต่ถามว่าคนมีอำนาจทุกวันนี้กล้าไหมกล้านำกลับมาไหมอันนี้คือคำถามนะฮะท่านกล้าไหมล่ะกล้าหรือไม่กล้าอยู่ที่ตัวท่านถึงบอกกับท่านผู้ฟังเมื่อสักครู่ว่าคนดีคนเก่งมีเยอะเลยในบ้านเมืองแต่ขาดคนกล้าขาดตัวเดียวไม่กล้าคำว่าไม่กล้าก็แปลว่าขี้ขลาดตาขาวมีอำนาจแต่ขี้ขลาดตาขาวเนี่ยอาตมาว่าบริหารกิจการบ้านเมืองเนี่ยไปไม่รอดนะมันต้องกล้ากล้าเหมือนอย่างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นต้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นต้นต้องกล้าอย่างนี้ฟันอย่างเดียวอะไรที่ไม่ดีนะไม่เก็บแต่สิ่งที่ดีๆไว้นี่ก็ใกล้จะถึงวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นวันสำคัญประจำปีของสังคมไทยของเรา28ธันวาคมของทุกปีท่านผู้ฟังใกล้จะมาถึงแล้วน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วยกลอนบทนี้สักนิดอันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก
ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่ศาสดาสมณะพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงท่วน5,000 ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดาคิดถึงพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนาพุทธศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันนี่คือน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ที่ทรงตราบรำลำบากสละพระชนชีพเพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้แก่พวกเราได้ประโยชน์จากพระองค์ท่านมาจนถึงวันนี้จะทอดทิ้งพระราชปณิธานนี้ของพระองค์ไปนั้นเราทำไม่ได้เราต้องมีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดชีวิตและทุกรุ่นทุกคนทุกยุคทุกสมัยพอสิ้นกรุงธนบุรีเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงประกาศพระบรมราชโองการเมื่อครั้งพระองค์ทรงครองแผ่นดินด้วยพระราชปณิธานว่าตั้งใจจักอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาจักป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนแลมนตรีตรัสเป็นพระบรมราชโองการไว้ชัดเจนว่ายอยกพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นพระบรมวงศานุวงศ์ในราชวงศ์จักรีทุกพระองค์จึงทรงยอยกพระพุทธศาสนาตลอดมาแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดไปท่านผู้ฟังเราในฐานะที่เป็นประสบนิกรของพระองค์ท่านผู้ประกาศด้วยวาจาอยู่เสมอว่าจงรักภักดีจงรักภักดีจะต้องดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทเช่นนี้ให้มั่นคงตลอดไปใครที่เลาะแหละโลเลออกนอกลู่นอกทางไปจากนี้ถือว่าเป็นคนสับปรับไม่มีสัจจะไม่มีจุดยืนโดยเฉพาะเรื่องศาสนาพุทธที่องค์บุรพมหากษัตริย์ทรงยอยกไว้เป็นหนึ่งว่าเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราใครปฏิเสธข้อนี้นั่นแหละคือตัวบ่งบอกถึงบุคคลคนนั้นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นคนเช่นไรเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะท่านผู้ฟังไม่ต้องสงสัยเรื่องนี้ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรอีกแล้วทุกอย่างมันชัดเจนโดยหลักฐานโดยประวัติศาสตร์พร้อมหมดเลยใครก็ตามที่พยายามที่จะเบี่ยงเบนบิดเบือนทำลายสิ่งเหล่านี้ของประเทศชาติบ้านเมืองด้วยการนำเสนอด้วยการไขข่าวด้วยการบิดเบือนข้อมูลใดๆก็แล้วแต่ฉิบหายทุกคนไม่มีดีหรอกไม่เป็นมะเร็งก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกันทั้งนั้นแหละบั้นปลายชีวิตน่ะแล้วพอตายจากโลกนี้ไปแล้ว
น้ำหนักที่ลูกเหล็กทองแดงมันจะถ่วงลงข้างล่างโดยไม่ต้องรอเลยไปข้างล่างอย่างเดียวท่านทุกขติวินิบาตนรกฮะนี่ไม่ได้แช่งนะเป็นการกระทำที่เขาทำตัวของเขาเองสวนทางกับสิ่งที่บรรพชนทำไว้รายการนี้ย้ำมาโดยตลอดว่าอย่าหาทำกันแบบนั้นนะพวกเราอย่าเชียวยอยกพระพุทธศาสนาไว้เหนือสิ่งอื่นใดวิธีการเราทำกันได้ทางรายการก็เคยเสนอเคยรณรงค์บอกพวกเราไปกันแล้วถ้อยคำสองประโยคนั่นแหละคือการยอยกพระพุทธศาสนาด้วยกายวาจาและใจครบทั้งสามทวารเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมยอยกฮะและในที่นี้ทางรายการเน้นให้เราใช้วาจากล่าวประโยคสองประโยคนี้เป็นการยอยกพระพุทธศาสนาไว้เป็นการกระทำตามรอยเบื้องพระยุคลบาทเป็นความจงรักภักดีที่เป็นรูปธรรมชัดเจนสาธุชนทุกท่านอย่าลังเลและอย่าสงสัยอย่าไปใส่ใจสื่อแมลงวันเคยย้ำมาโดยตลอดนะสื่อแมลงวันเนี่ยร้ายนักนำเอาแต่เชื้อที่ไม่ดีเชื้อโรคมาใส่หูใส่ตาเราอยู่ตลอดแล้วเราพอติดเชื้อในกระแสจิตเมื่อไหร่ให้รู้ไว้เลยว่าอาการติดเชื้อในกระแสจิตก็คือปฏิเสธในสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมเสนอไปพวกที่ติดเชื้อในกระแสจิตจะต่อต้านคัดค้านไม่เห็นด้วยนั่นแหละคืออาการติดเชื้อในกระแสจิตย้ำมาโดยตลอดในข้อนี้จึงขอฝากพวกเราท่านทั้งหลายทุกฝ่ายว่าจงอย่าติดเชื้อในกระแสจิตและเมื่อใครรู้ตัวว่าติดแล้วรีบชำระล้างเสียไม่ยากชำระล้างไม่ยากเลยก็นำเอาสองประโยคนี้ไปพูดไปกล่าวบ่อยๆเดี๋ยวก็หายเยียวยาดีนักแลจริงๆสองประโยคคืออะไรล่ะประโยคแรกจดไว้นะโยมใครที่ยังไม่เคยจดไม่เคยจำเนี่ยเอาไปบอกสอนบอกลูกหลานเอาไปเผยแพร่เอาไปถ่ายทอดให้คนในสังคมเยอะๆใครที่เป็นผู้นำชุมชนผู้นำกลุ่มเอาไปบอกพวกลูกกลุ่มลูกชุมชนทั้งหลายเนี่ยให้ช่วยกันทำช่วยกันกล่าวประโยคสองประโยคนี้เพราะเป็นความถูกต้องของประเทศชาติบ้านเมืองคือความเป็นไทยของเราแท้ๆคืออันนี้ประโยคที่หนึ่งพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรานี่คือความจริงแท้ของประเทศไทยของเราใครจะมาลบล้างเราเนี่ยให้เราดูสังเกตคนพวกนั้นไว้สังเกตมองขมึงตาใส่เขาไว้มองเลยแค่มองเนี่ยใช้สายตาเรามองกันทั้งประเทศแค่นี้เขาก็เดินไม่เป็นแล้วแต่ขอให้เรามั่นคงนะอย่าหวั่นไหวเด็ดขาดประโยคที่สองสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นนี่คือความเป็นไทยแท้ๆเราต้องช่วยกันรักษาต่อยอดสืบสารรักษาต่อยอดใครที่ไม่สืบสารไม่รักษาไม่ต่อยอดแล้วมาทำลายด้วยวิธีการคัดค้านต่อต้านไม่เห็นด้วยนั่นแหละคือศัตรูของความเป็นไทยคนที่เป็นศัตรูกับความเป็นไทยเนี่ยท่านผู้ฟังคิดว่าคนเหล่านั้นคือคนไทยหรือเปล่าเป็นใครมาแอบแฝงเป็นคนไทยหรือไม่ลองพิจารณาและวิเคราะห์ให้ดีถ้าเป็นคนไทยจริงๆเนี่ยจ
จะต้องดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทอย่างที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินอยู่แล้วให้พวกเราดำเนินตามอันนี้แหละถึงจะชื่อว่าจงรักภักดีอย่างแท้จริงลองดูสิฮะใครที่ต่อต้านคัดค้านสิ่งนี้เราจะรู้ทันทีเลยนี่คือสิ่งที่เราสามารถร่วมด้วยและช่วยกันทำได้ในระดับของประชาชนโดยทั่วไปพอทำแล้วมันมีผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่คุณงามความดีสิ่งต่างๆจะกลับมาเช่นศีลธรรมจะกลับมาถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศหลวงพ่อพุทธทาสท่านยืนยันไว้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ยืนยันกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละยกเว้นแต่พวกบางกลุ่มที่ทำตัวแปลกแยกออกไปจากคณะสงฆ์ไทยของเราพวกนี้ไม่ใช่พวกนี้ต่อต้านคัดค้านสิ่งเหล่านี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นธรรมะสายไหนก็แล้วแต่ที่กำลังโด่งดังอยู่ในโลกโซเชียลขณะนี้แล้วมีพฤติการที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เรากล่าวเราแสดงเราพูดอยู่เนี่ยพวกนั้นคือของปลอมทั้งหมดถ้าของจริงจะไม่คัดค้านไม่ต่อต้านสิ่งนี้เลยรายการนี้อัญเชิญมาชัดเจนหลักฐานยืนยันชัดเจนไม่ใช่พูดลอยๆถ้าพูดลอยๆพูดอย่างนี้ไม่ได้โดนแน่แต่นี่พูดมาประมาณ21ปีแล้วรณรงค์มา21ปีแล้วโยมก็ยังคงดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องเพราะอะไรเพราะคือความจริงเป็นหลักการของชาติบ้านเมืองที่มีมาช้านานเป็นจารีตประเพณีที่แท้จริงของชาติบ้านเมืองไทยของเราจึงขอฝากพวกเราท่านทั้งหลายว่าอย่ากลัวกันอยู่เลยท่านอย่ากลัวเลยทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงามเนี่ยอย่ากลัวอย่าขลาดความกลัวและความขลาดเนี่ยมันจะทำให้เสื่อมหมดเลยตนเองที่กลัวที่ขลาดนั่นน่ะมันจะเสื่อมก่อนจิตใจมันเสื่อมจิตใจมันไม่เป็นกุศลไม่มั่นคงไม่เป็นสมาธิขาดสติที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรเพราะความโลภความโกรธความหลงเข้าครอบงำอันนี้พูดตามสภาวะความเป็นจริงนะสภาวะความเป็นจริงตามความเป็นจริงถ้าไม่มีความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตจะไม่ปฏิเสธสิ่งนี้เลยไม่คัดค้านไม่ต่อต้านไม่ลังเลไม่สงสัยทั้งสิ้นเชื่อมั่น100%ว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยแท้ๆสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นจริงๆไม่ใช่อย่างอื่นเด็ดขาดส่วนใครจะไปแปลงสารให้เป็นอย่างอื่นท่านสาธุชนก็ไปติดตามดูพฤติการและพฤติกรรมของคนเหล่านั้นดูก็แล้วกันอย่างที่ทางรายการแนะนำให้ไปเปิดดูคลิปรายการคดีโลกคดีธรรมเมื่อวันที่24 25 26กันยายนที่ผ่านมา2567เนี่ย24 25 26กันยายนพระพุทธศักราช2567ที่ผ่านมาไปดูใน YouTube พิมพ์ใน YouTube ว่าคดีโลกคดีธรรมวัดฝายหินแล้วคลิปนี้จะขึ้นมาแล้วท่านก็ไปเปิดดูในช่องของวัดฝายหินในแถบสถานะที่บอกว่าไลฟ์สดท่านเปิดดูได้เลยแล้วท่านจะเจอคลิปนี้แล้วท่านไปเปิดดูซิว่าใครที่ไปพูดบิดเบือนไปจากความเป็นจริงคนที่พูดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคนที่พวกท่านคิดว่าดีนั่นแหละดีจริงหรือเปล่าลองไปฟังดูก็ได้นะฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเรื่องเล็กๆ
รายการคดีโลกคดีธรรมจะไม่ไปยุ่งแต่นี่มันคือเรื่องใหญ่เรื่องคอขาดบาดตายของประเทศชาติบ้านเมืองเพราะพระพุทธศาสนานั้นคือหนึ่งใน3สถาบันหลักของชาติมีใครที่เที่ยวมาพูดลบล้างสถานะของพระพุทธศาสนาแล้วไปยกเอาศาสนาอื่นขึ้นมาตีเสมอเทียบเท่ากับศาสนาพุทธเนี่ยท่านลองคิดดูสิว่าคนพวกนั้นน่ะเป็นคนประเภทไหนเขากำลังคิดจะทำอะไรทำอย่างนั้นเพื่ออะไรทำเพื่อใครหรือเปล่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังของการกระทำนั้นหรือไม่ท่านว่ามีไหมท่านว่ามีไหมเบื้องหลังของนักการเมืองเบื้องหลังของคนมีอำนาจท่านว่ามีเบื้องหลังไหมนั่นแหละเบื้องหลังนั่นแหละคือตัวการสำคัญใครก็ไม่รู้ก็รับผิดชอบเอาเองก็แล้วกันใครที่ทำเช่นนั้นอยู่เพราะบ้านนี้เมืองนี้สังคมนี้เป็นสังคมพุทธไม่ใช่สังคมมุตพุทธนะโยมพอพานนะพุทธะไม่ใช่มุตตะเป็นสังคมพุทธะไม่ใช่มุตสะไม่ใช่นะฮะเป็นสังคมพุทธนะแต่คุณจะเอามุตสะมาใส่ให้มีสถานะเดียวกันกับพุทธะในฐานะที่เป็นศาสนาประจำชาติถามว่ามันใช่เรื่องเหรอไม่ใช่เรื่องและมันก็ไม่ได้เรื่องด้วยบรรพบุรุษบรรพชนไม่เคยเสี่ยมไม่เคยสอนให้ทำกันแบบนี้มีแต่จะให้ป้องกันรักษาปกป้องคุ้มครองแต่การกระทำของคนในยุคนี้นอกจากจะไม่ทำเช่นนั้นแล้วยังหวังที่จะทำลายด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้ทำลายโดยตรงแต่ก็ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านลักษณะเช่นนั้นหรือไม่ท่านผู้ฟังว่าใช่ไหมล่ะถ้าใครอยากจะรู้ข้อเท็จจริงก็ไปถามอปพสดูก็ได้ออ่างปปลาพอพานสอเสือ4ตัวเข้าไปใน YouTube แล้วไปติดตามดูติดตามฟังดูท่านจะรู้ข้อมูลอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ถูกกระทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่กระทำอย่างไรด้วยวิธีการยังไงและใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังต้องการรู้ไหมล่ะถ้าต้องการรู้ต้องการทราบไปเปิดดูคลิปของอปพสพิมพ์อักษรย่อ4ตัวนี้แหละออ่างปปลาพอพานสอเสืออันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งที่เราจะต้องหาศึกษาเรียนรู้ดูฟังเราจึงจะทราบข้อมูลเชิงลึกทางรายการนำมาพูดไม่ได้ย้ำกับท่านผู้ฟังมาหลายครั้งแล้วว่าพูดไม่ได้โยมพูดก็โดนสิฮะแต่องค์กรเหล่านั้นเขาทำหน้าที่เขาพูดได้เรามีหน้าที่ไปดูทางรายการดูแล้วก็แนะนำให้ไปดูกันแล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นคลิป YouTube เหมือนกันก็น่าสนใจและมีหลักเกณฑ์วิธีการหลักการที่น่าเชื่อถือได้เลยการพูดการนำเสนอข้อมูลต่างๆนั้นถูกอ้างอิงมาอย่างถูกต้องเป็นจำนวนมากคลิปในช่องนี้ชื่อว่าสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาพิมพ์ชื่อนี้ใส่ไปใน YouTube แล้วก็ไปเปิดฟังกันได้เลยสมาคมปกป้อง
พระพุทธศาสนา เดี๋ยวจะหาว่าทางรายการเนี้ยไม่มีหลักฐานมายืนยันไม่มีข้อมูลที่แท้จริงแล้วมาพูดในรายการได้อย่างไรก็แนะนำให้ไปดูแล้วนะในคลิปอปพสกับสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ยไปดูกันเถอะแล้วท่านก็ตัดสินใจกันเองถ้าจะให้ทางรายการนำข้อมูลเหล่านั้นมาออกอากาศทำไม่ได้บอกกับท่านผู้ฟังหลายครั้งแล้วว่าทำไม่ได้ทำก็ผิดสิฮะแต่คนที่ก็นำเสนอผ่านสื่อเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ผิดเพราะเขามีวิธีการของเขานำเสนออย่างไรจึงจะไม่ผิดข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงที่ออกอากาศหรือว่าออกสื่อมาเหล่านั้นเนี่ยเขามีวิธีการนำเสนออย่างไรจึงจะสามารถนำเสนอออกไปได้ทีนี้เมื่อเขาสู้อุตส่าห์ไปค้นหาข้อมูลความจริงมานำเสนอแล้วพวกเราเองที่เป็นคนไทยแท้ๆเนี่ยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลทางความคิดของบางสิ่งบางอย่างที่มาเบี่ยงเบนความคิดของคนไทยเราให้ออกนอกลู่นอกทางเนี่ยถ้าเราไม่ไปศึกษาไม่ไปดูไม่ไปฟังกันถามว่ามันใช่เหรอจะปล่อยให้สื่อแมลงวันครอบงำชีวิตอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรืออย่างไรสื่อที่เป็นความจริงตามที่ได้เอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้ทำไมเราไม่ไปติดตามดูบ้างดูแล้วเราจะได้เข้าใจและจะได้รู้เมื่อดูเมื่อฟังรายการคดีโลกคดีธรรมแล้วก็จะได้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมต้องออกมาพูดเรื่องพวกนี้ซ้ำๆซากๆไม่ต้องสงสัยไงฮะแต่ที่ยังสงสัยอยู่ก็เพราะไม่เคยดูไม่เคยฟังข้อมูลเขามีให้ฟังให้ดูก็ไม่ไปดูไม่ไปฟังจ้องแต่จะว่าต้องจ้องแต่จะตำหนิรายการนี้อยู่อย่างเดียวอาตมาภาพก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็หมดแรงเดี๋ยวเขาก็หมดแรงไปเองให้ก็ตำหนิไปเถอะเพราะเขาไม่เข้าใจโยมเขาไม่ได้ผิดนะคนที่ตำหนิอาตมาอย่าไปว่าเขานะเขาไม่ผิดพี่น้องคนไทยเราทุกคนไม่ผิดนะแต่เพราะความที่ท่านยังไม่เข้าใจเพราะไม่ได้ศึกษาข้อมูลกันทางรายการก็แนะนำย้ำๆอยู่ตลอดว่าไปดูนะคลิปของอปพสกับคลิปของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา2คลิปนี่แหละ2ช่องเนี่ยเขาเอาความจริงและข้อเท็จจริงมาพูดส่วนเราฟังแล้วจะเข้าใจหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและสติปัญญาของเราถ้าถูกล้างสมองมาด้วยสื่อแมลงวันเยอะหน่อยก็เข้าใจยากหน่อยพอฟังไปแล้วก็จะต่อต้านอยู่ในใจอาการปฏิฆะมันจะเกิดตลอดเพราะอะไรเพราะพวกสื่อแมลงวันมันใส่เชื้อปฏิฆะไว้ให้เยอะพอไปฟังอปพสกับสมาคมปกป้องเนี่ยพอฟังได้นิดๆหน่อยๆไอ้ตัวปฏิฆะมันออกมามันแสดงออกทางจิตนะมันต่อต้านโอ้ยมีโวยวายออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะการดูตัวเองให้ดีนะโยมถ้าไปฟังพวกนี้ดูด้วยนะทางรายการแนะนำไว้ถ้าจะฟังจะดูข้อมูลอะไรเหล่านี้เนี่ยท่านต้องเปิดหัวใจให้กว้างๆอย่าทำตนเองเป็นพวกใจแคบอย่าทำเป็นพวกน้ำล้นแก้วมันไม่ได้ประโยชน์เลยฮะเทน้ำทิ้งให้หมดน้ำเน่าๆที่สื่อแมลงวันใส่มาให้น่ะทิ้งก่อนทิ้งไปให้หมดเลยทำใจให้โล่งๆว่างๆแล้วก็เปิดฟังด้วยวิจารณญาณนะฟังด้วยวิจารณญาณแล้วพิจารณาตามหาข้อมูลเพิ่มแล้วก็มาเทียบเคียงกับที่รายการคดีโลกคดีธรรมพูดท่านก็จะเข้าใจเองแล้วท่านก็จะได้ไม่ต้องมาตำหนิรายการคดีโลกคดีธรรมอีกมันเป็นบาปโยมเลิกเถอะนะอาตมาภาพทำหน้าที่เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์เพื่อผลประโยชน์อะไรแต่ทำเพื่อส่วนรวมเพื่อชาติเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของเราไม่ได้มีเป้าหมายและความมุ่งหวังอื่นใดนอกจากนี้เลยเพราะรู้แล้วว่าชีวิตนี้เนี่ยเกิดมา
เพื่ออะไรควรทำอะไรเข้าใจชีวิตตัวเองแล้วโยมเข้าใจในระดับที่สามารถตัดสินใจทำได้ทำชีวิตตัวเองได้ก็ทำอย่างที่ทำอยู่นี่แหละโยมซึ่งจะหาบุคคลที่จะทำในลักษณะเช่นนี้ได้น้อยมีเหมือนกันแต่น้อยโยมน้อยมากนะฮะจึงขอฝากเราท่านทั้งหลายว่าอย่าฟังอย่างเดียวอย่าฟังเพียงแค่อย่างเดียวแต่จงช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันทำหน้าที่ถ่ายทอดลูกหลานเยาวชนและพี่น้องคนไทยของเราด้วยฟังไว้แล้วก็จดจำเหตุผลต่างๆข้อเท็จจริงต่างๆนำไปปฏิติดประต่อเพื่อเป็นคำพูดของเราเองพูดให้คนอื่นเขาเข้าใจแล้วมันก็จะเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมของเราประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะฮะโดยเฉพาะประเด็นที่ทางรายการหยิบยกมากล่าวมารณรงค์อยู่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยนั่นแหละประเด็นนั้นแหละจะต้องให้ยืนหยัดไว้มั่นคงไว้อย่าให้ใครมาเปลี่ยนมาแปลงนะมาเปลี่ยนมาแปลงนั่นก็คือเปิดช่องให้ศัตรูมาทำลายในที่สุดนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ท่านผู้ฟังหลายท่านคาดคิดไม่ถึงคำว่าศัตรูมาทำลายเนี่ยท่านคาดคิดไม่ถึงหรอกท่านไม่ทราบว่าวิธีการเขาทำยังไงท่านไม่ทราบถึงให้ไปฟังอปพส.กับสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านจะรู้แนวทางของฝ่ายศัตรูเลยว่าศัตรูเขาใช้วิธีการยังไงทำกับประเทศไทยของเรายังไงแบบไหนไม่ฟังท่านก็ไม่มีวันที่จะรู้ได้แล้วท่านก็มาตำหนิพวกเดียวกันเองอยู่นี่แหละตำหนิอยู่นั่นแหละหาว่าสร้างความแตกแยกบ้างหาว่าพูดจาไม่มีเหตุไม่มีผลบ้างนะยุยงส่งเสริมให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งบ้างกล่าวหาอยู่อย่างนั้นแหละกล่าวหาตามศัตรูเนี่ยเขามีโมเดลของเขาไว้แล้วหนึ่งสร้างความแตกแยกสองเป็นการยั่วยุให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งนี่เขาเรียกว่าโมเดลของเขาตั้งไว้พอพวกเราคนไทยชาวพุทธพระเจ้าพระสงฆ์พูดอะไรออกมาหน่อยเขาบอกสร้างความแตกแยกวิธีการของเขาวิธีการสยบแบบง่ายๆและคนไทยเราส่วนหนึ่งก็เชื่อพวกเขาด้วยแล้วก็คล้อยตามฝ่ายศัตรูไปด้วยโดยไม่รู้ตัวเลยมาสกัดกั้นพวกเดียวกันเองเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้มันคล้ายๆกับสมัยกรุงศรีอยุธยากำลังจะแตกนะโยมลองไปศึกษาประวัติดูสิจะเป็นลักษณะคล้ายกันแต่ก็ขออย่าให้เป็นกรุงศรีอยุธยา2เลยนะโยมเนาะอย่าให้มีเลยขอให้จบอยู่แค่นั้นพอกรุงรัตนโกสินทร์นั้นขออย่าให้เป็นเช่นกรุงศรีอยุธยาเลยขอให้พวกเราชาวรัตนโกสินทร์ที่ไม่ใช่ชาวอยุธยาเนี่ยจงหนักแน่นและมั่นคงให้ยิ่งขึ้นโดยอาศัยวิธีการที่ทางรายการแนะนำไปรณรงค์ไปช่วยกันแล้วจะทำให้จิตใจเรามั่นคงยิ่งขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าหลักของชาติบ้านเมืองนำไปปักให้แน่นอยู่ในหัวจิตหัวใจของผู้คนแล้วทุกอย่างจะดีจะสมบูรณ์จะไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยแต่ถ้าใครขัดขวางใครต่อต้านไม่เห็นด้วยนั่นแหละคือพิษแท้ตัวพิษเลยนะตัวขัดขวางทำลายนะอันนี้ก็ขอฝากพวกเราช่วยกันนะคนละไม้คนละมือเมื่อวานนี้ทางรายการได้นำคลิปเสียงการแสดงธรรมกันแรกของสวนป่าสามัคคีธรรมในงานเปิดป่าฟังธรรมครั้งแรกมาเปิดให้สาธุชนได้ฟังกันจนกระทั่งหมดเวลาพอดิบพอดีเลยแล้วก็ไม่ได้สรุปในตอนท้ายไว้ก็ขอสรุปนิดหนึ่งว่าองค์แสดงธรรม
กันแรกเมื่อวานที่เราฟังกันเนี่ยท่านมีนามว่าพระครูบูรพาธรรมบัณฑิตหรือท่านพระอาจารย์อารีรองเจ้าคณะอำเภอหนองพอกนะรองเจ้าคณะอำเภอหนองพอกจังหวัด101เป็นเจ้าวาดวัดหนองโมงบูรพารามตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัด101ท่านเป็นพระธรรมกถึกเป็นพระนักเผยแผ่เป็นพระนักทำกิจกรรมเพื่อเยาวชนท่านเป็นครูบาอาจารย์สายการศึกษาอยู่ด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วยใครต้องการจะรู้รายละเอียดไปวัดหนองพอกโยมขออภัยวัดหนองโมงบูรพารามที่อำเภอหนองพอก101โยมจะรู้ว่าที่วัดท่านทำอะไรท่านแสดงธรรมให้กับสวนป่าสามัคคีธรรมเป็นการแรกในประวัติศาสตร์ที่นิมนต์ท่านมาแสดงธรรมก็เพราะมีความเชื่อมั่นในตัวท่านว่าท่านนั้นมีคุณสมบัติที่ดีทั้งฝ่ายคันธทุระแล้วก็วิปัสสนาธุระอยู่ในตัวจึงนิมนต์ครูบาอาจารย์รูปนี้มาแล้วเราก็ได้ฟังกันไปแล้วเนื้อหาสาระนั้นท่านก็จะเน้นในเรื่องของการบำเพ็ญบารมีเป็นหลักเป็นพระโพธิสัตว์โยมซึ่งตรงกับคอนเซปต์ของสวนป่าสามัคคีธรรมของเราเลยนะฮะโยมที่เห็นตัวอักษรที่ติดไว้กระจกหลังรถของสวนป่าสามัคคีธรรมโยมจะเห็นว่าอาตมาภาพจะเขียนตัวหนังสือไว้ประโยคนึงว่าพรพระโพธิสัตว์มีที่มาที่ไปยาวฮะแต่จะไม่พูดในที่นี้เพราะเวลาจะหมดแล้วโยมทีนี้กิจกรรมเร่งด่วนที่จะเชิญชวนสาธุชนไปร่วมงานกันนะวันที่1 มกราคมปีใหม่เนี่ยหลายวัดจัดสวดมนต์ข้ามปีกันแทบจะทุกวัดทั่วประเทศแต่มีอยู่วัดหนึ่งสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็หล่อพระพุทธรูปด้วยนั่นก็คือวัดป่าจริยธรรมญาติโยมวัดป่าจริยธรรมอยู่ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยจัดพิธีเททองหล่อพระประธานประจำมหาอุโบสถวาระที่3หล่อในส่วนของพระอุทธรคือท้องพระพุทธรูปในวันที่1 มกราคมพระพุทธศักราช2568วันขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้ละใครที่จะร่วมบุญนะโยมอยู่ไกลแค่ไหนก็ทำบุญได้ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์วันนี้เวลาของรายการหมดท่านผู้ฟังต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องไม้แห่งสีทั้ง3งามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยท
ทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดนรงค์ฤทธิ์ศึกษาเรียนรู้คนอื่นและให้คนอื่นศึกษาเรียนรู้เราด้วยพระสงฆ์อยู่ได้เพราะศรัทธาจากศาสนิกและศาสนิกอยู่ได้เพราะปัญญาจากพระสงฆ์หน้าที่หลักของพระสงฆ์คือการทำงานเผยแผ่ชี้ทางสวรรค์คือทำให้คนที่ยังไม่เข้าใจมีความเข้าใจถูกต้องแม้ในสิ่งเล็กน้อยก็ตามจรถภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะดูกรภิกษุทั้งหลายขอพวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อสร้างประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่มวลมหาชนเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกเถิดถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์
ยงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งตึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกู
พุทธองค์ สถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้ สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดี เชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคืนนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุสงฆ์ท่านหนุนไว้ให้คุณมาสานสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำ
ดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคลื่นนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณที่สุทรงท่านหนุนไว้ให้คุณมาสร้างสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใด
เชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีทำสลับกับเพลงเพราะมีทำสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมาเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณ ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผ
ผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ชะตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองไม่มีอะไรมากันให้คนเคืองศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิต
ขึ้นขอบฟ้าจะหันแสงทองทอแสงเจิดจ้าจัดการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัววันเริ่มต้นใหม่อย่าได้วันกลัวอย่าได้ขุ่นมัวกังบนโศกอนอย่าเอาน้ำขุ่นมาขังคอนอย่าเอาน้ำฮ้อนมาลวงหัวใจฮ้อนอ้วมอารมณ์ขุ่นคองมาตอนฮับวันใหม่นี้น้องของได้น้อมเอานำทำคำสอนของพระชินวรประเสริฐเลิศล้ำจุงจิตใจคือออกจากธรรมบ่ฮือด่างดำโศกเศร้ามัวมองแสงแห่งธรรมะนั้นเป็นแสงทองส่องใจเรียวร้องตึงวันคำเจ้าเอาศีลมานำเอาธรรมมาเฝ้าคือจิตใจเฮาจุงเย็นฝ่าฟันทุกเห็นต่อไปหน้าจะบ่ไหววันแต่เนิ่นเจิญพี่น้องมาฟังรายการธรรมะเบิกบานตอน6 โมงเจ้าฟังธรรมปื้นเมืองอันเป็นแบบเบาท่านพระครูวิสิทธิ์ศีลาภรณ์ตั้งใจเจ้าคณะตำบลป่าแดดนอนในเจ้าอาวาสวัดวังสิ่งคำตนนี้อนุรักษ์ของเก่าล้านนาก่อนกี่คือลูกหลานเฮาตีเกิดมาใจกันรักษาของดีเก่าเกลือได้อยู่กู้ถิ่นล้านนาฟังทำแล้วของแผ่วจิตใจเหมือนป่าอยู่ในนาทีนั้นน้ำมันไม่สลีอันมีไม่กำเหมือนเสืออยู่ธรรมดงดอยคุณเขาสุขของมนุษย์ยิ่งใจหมู่เฮาสุขที่ได้เอาธรรมะห่มตุมใจคนใดมีธรรมห่อหุ้มใจคนนั้นจุมใจบ้านมันอยู่วิมานเวียงวังจันแก้วบ่มีในเต้าแล้วน้องขอยกมือ10 นิ้วกราบนบนอบน้อมอย่างพระติรัตนะแก้วเจ้าตั้ง3 ประการอันมีพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่เบิ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตกราบคารวะแตบไตไวสาปุญญาปารมีธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกขุสงฆ์สามเณรจุตนจุองค์โดยความเคารพเจริญสุขเจริญปอนปอกไม่ออกสถานบุญสันนิบาตตานเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงวันนี้ก็ขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมืองทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม
คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมออกอากาศที่สถานีวิทยุวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในระบบคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุวัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุ CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนาออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 97.5 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์พร้อมนี้ก็มีวิทยุชุมชนเสียงตามสายห่อกระจายข่าวตลอดจนพี่น้องญาติโยมสาธุชนที่รับฟังสัญญาณอยู่ต่างอินเทอร์เน็ตรายการนี้ดำเนินโดยอาตมาภาพพระครูวิสิตศรีลาภรณ์เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ดำเนินรายการก็ได้น้อมนำสารธรรมคำสอนแบบปืนบ้านล้านนาในรายการมรดกธรรมกับเมืองมาพบมาปะญาติโยมสาธุชนเป็นประจำคู่วันก็เจริญปอนญาติโยมทั้งหลายตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังต่อไปณโอกาสบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาโกนเตนะจิเนโกทังอาสาทุงสาธุนาจิเนชิเนกันทาลิยังทาเนนะสัจเจนะลิกวานันตินันทินันติสาทะโวดูราสัพปุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจหน่อยใหญ่ผู้มักไฟตั้งธรรมจุงดาจำบทบาทอย่าได้ขาดสูญหายกิจการหลายม้วนหมู่อันมีอยู่เกงหาจุงวาลาตัดขาดสันนิบาตฟังธรรมจักไข่ปันบอกเราเฮือหูเก้าขี้ยาถึงมนุษย์สาโลกลาพ่องหยาบจ้ามัวดำกระตำกำบอกเหือดพองไม่เดือดเครื่องขี่บอกหูดีหูให้พ่องตกอยู่ไข่ตันหาพ่องโกธาโคตรง่ายพ่องโลภไล่อยากใดตันหาใหญ่สะหาวโตสะเป่าสะต้านโมหะดันลงเมากันตัวเฮาดังนี้จักหลีกลีสันได้อันจักไปกล่าวแก่ได้ผาแปรใจตัวบ่งหือเมามัวปะใบบาได้เป็นคาใจตนเตียวเวียนวนไปสู่ยังติอยู่อบายขอศรัทธาหลายมวลหมู่จงพรำหูดาฟังบัดนี้แด่เตศรัทธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตนเป็นเก้าติโลกาเทศนากล่าวจีหือแจ้งที่หันสายว่าชนะแปลเป็นไต้กล่าวแก่ก็คือภาพแปะดีลีจากไปตีลบภาพคาศึกหยาบนาแข่งนาวาเหือกวางแข่งมาจ้างอัวควายแห่งภายลายเลือดแหลก็ภาพแป้บัดเดียวหรือพญาเรียวองอาจหูจะลาดจบทองก็สมใจป้องภาพใดแป้เสียงควายดีลีพระบุญมีตนวิเศษยี่แจ้งเจตหันสาย
ว่าแข่งอันใดโลกไตแข่งกันใดจุมือจักลังเตือก่อการบ่อสะตานโปร่งวางก่อหาตั้งเข้าแก่หือพาแป้คืนมาเป็นดังนี้น่าจะใจบ่หูใดสันใดย้อนว่าใจของตัวบ่หูกลัวสะตานตัวนี้การบ่ลอมใจนั้นหนอภาพหัวบ่หอนหูตั้งไว้ล้างเตื้อพันพายติ้วไตตั้งถอยไรมัวดำย้อนตัวธรรมบากระยาบเข้ามาภาพไปในฮืดลงไหลลิงลูเข้าไปสู่อเวจีเป็นตุกขี่ไม่เดือดอยู่บ่เหือดคืนวันคนได้ปันหูรอดบ่เหือวันกอดตัวเฮาบ่ลงมัวเมาบาใบยังคาศึกใหญ่อาธามจากสุกนำจื่นจอยบอดตำก้อยมองขี่ข้าศึกมีนั่นโสดคือตัวคิ้วโคดโกธาโตสะนาแถมเล่าโมหะเศร้าตัวร้ายโลภะป้ายมัวดำตั้งตันหาน้ำกระยาบเข้ามาภาพราวีแอวกวนควีละลาดอยู่บ่ขาดคืนวานจากผ่าแป้มันนั่นใส่พระที่ใบสับปัญโยต้นเป็นครูแก่โลกดับทุกโศกมันภัยเทศนาใครกล่าวแก่ว่าอัตตาหะเวจิตังไสโยการภาพแป้ใจตนเป็นมงคลเลิศดาลำเลิศป่าฮือเกิดโภกาใจนั้นนาหากเป็นนายส่วนรูปกายนั้นใส่เป็นข้าใจดิลีกันซึกมีกระยาบเข้ามาภาพในใจหรือมีคนมาคอยต่อตาถามลาบสาฟันแต่งเป็นกำแข็งได้ยอจะแจ้งปอดนาบอกโกถ้าโคดกระโตสะหยาบจ้าตัวหานป้าฮือมาปานของได้โอดจะไว้สันดีแม่นจักมีคนบาปใจกระยาบกาลีมาบบตีถูกต้องใจแห่งห้องกาญาบอกโกถ้าโคดให้ตีตอบคลายกับตีตอบสายกำใดเต้าอดใจตั้งมาอานาเกิดจอดด้านไปยาวบ่อสะหาวสวกราว่าคนต่อตากับเฮามีพระญาเบาละหมอกกึดบ่ออกใจตานตัวแห่งมันนั่นใส่เป็นคนถอยไล่ปาลามันจริงมาแจ้งป้อยบุบตีต่อยกับเฮาโอดบันเตาไว้ได้บ่มาดไม่มัวดำเอาขันติธรรมจ่องหอยนับถึงร้อยปันโหนดับจิตตนไว้มันบ่ไหววันไปมาอันโกธานี้เล่าหากเป็นเก้าป่าวายคนยิ่งใจโลกไตจักมนไม่มองผ่านเสียวงวานปอแม่มีดแก้วแก่สหายคามเมตนาน้ำปีน้องคนร่วมห้องผัวเมียป่าเขาของเสียเครื่องใจเงินบาทไตคำคาพิษอาจญาเต้าเจ้ายังได้เขาขังกาได้โศกาตำก้อยตุกจองหอยเครื่องขีต
ต่างบอดเดหลายลาเกิดมาจากโกธาเหตุนั้นนาพระพุทธเจ้าตนเป็นเก้าศาสดาได้ขุนนากล่าวจีหูแจ้งทีตามรายว่าคนยิงใจน้อยใหญ่ไผ่อดบะไผ่อดใดบอกโกธาเป็นต่างป่าโป้นจากต่างทุกยากเครื่องขี่แม่นผลบดดีมาด่าอายหงห้าเจ็บใจเรือมาขาตาต่อยเป็นกำถอยหันนีอดหยุดดีไว้มันบ่ดวนสันโกธานักปราชญาเป็นแก่นว่าอันนี้แม่นขันติธรรมเป็นตั้งนำไปรอดเวียงแก้วยอดเนรปานดังกำโบราณกล่าวไว้ว่าอดเผ็ดได้กินหวานอดใจสันได้ซาอดไว้นาเป็นคำอดบดได้เป็นลำต้อนไม่ขอจุงได้ขาดนิ่งนายแม่นคนใดอดใดบอบมาดไม่โกธานักปราชญากล่าวแก่วัดใดภาพแป้ใจต้นเป็นมงคลเลิศลาดลำเลิศป่าฮือเกิดสวัสดีและนาดังเมอาติตากล่าวจีหือดาฟังอาติตั้งล่วงแล้วพระตนแก้วยอดมุนี10จัดมีทวน6กรรมมาตกจากลากเกิดมาเป็นนาคต่ำไตอยู่เมืองใหญ่บาดาลมีนามค้านบอกเราว่าภูริทัตเจ้าบุญมีศีลดวงดีสะอาดบ่ได้ขาดหักษาว่าหนึ่งนายังจอดยังบนยอดไปดอยไกลจอยวอยปากกว้างปั้มเป่งสร้างปาระเมหวังได้สู้ขี่ไปนากลำตัวกล้ามาไขว้ก็มีพรานใหญ่หมองูเป็นศัตรูตัวหายเตียวต้องพายเล็งหานเรือพายผ่านเข้าไกลยับเอาใส่กังการีบนำปลาบ่อจะลัดข้ามป่าดงดอนสู่นกรเวียงกวางเมจื้ออ่างว่าปาราณสีส่วนเจ้าบุญมีนอนเล่าห้อนไม่เอาเครื่องกาย้อนเข่าเคขาข้ามขาตีนย่ำนาและลังเป็นทุกขังบอดน้อยน้ำตาย้อยลำลายเจ้าโอดใจมักอาโสดบอกคิวโคดมาบอกฮือคิวโคดมาปานกันโกทหารไม่เดือดมาบังเกิดในใจเท่าจังไหลใบบอดจากถูกกูตอดเป็นผีบอดดาบอเป็นดีสักหยาดศีลสะอาดดวงใสเตียงขาดไปด่างพร้อยได้ตำก้อยเครื่องกาเหตุนั้นนาตัวเฮากวนบันเตาโอดไว้บอกโคดไม่เครื่องขี่แม่นเขาจักตีหรือฟาดดาจักขาดใจตายขันตีลายโอดกลั่นบ่ดวนสันโกธาเอาเมตตาเขาโพดฮือคิวโคดนี้หายกรุณาลายจุเมื่อใจไฟเอื้อยินดีอุเบกขามีลำเลิศป่าฮือเกิดเจยบานบุญสมปานจ้วยกำได้ล่วงลำโอนตารายปาละมีลายเลิศแล้วได้นั่งแต้นแก้วเป็นสัพปัญญูส่วนหมองูบอดใบกะตำบาปเลือนลายการมันตายจิตขาดสติวิปลาสเวโวน
ก็เอาตนมกใหม่ที่ลุ่มไตอเวจีเป็นทุกขี่ไม่เดือดอยู่บ่เหือดคืนวันและนาแถมประการหนึ่งใส่คนน้อยใหญ่ยิ่งใจโลภะหลายเกิดตองในแห่งห้องสันดานมันเป็นมันตัวให้ลงมาลงอยู่ข่ายอาณาเนียปาราบอดใบโลภอยากใดของเขาลงมัวเมาบ่ขาดตันหาปาดบังอามมืดมัวดำถอยร้ายไฟเอาไม้เผาใจหืดหลงลายข้ามเจ้าฮ้อนไม่เอาคืนวันไฟบ่มีควันแต่ใส่แต่ฮ้อนไม่เหลือแห้งฐานไฟแดงว่าฮ้อนนักหน่วงคอนเหลือหลายถูกต้องกายคนเฮาฮ้อนบ่เบานักแก่หากฮ้อนแต่หัวตีเอายาดีเข้าใส่ฮ้อนแสบไม่ก่อนนี้หายส่วนตันหาหลายนั้นใส่ฮ้อนเอาไม้นำนาบ่สั่งซาสักเตื้อไม่จุเมื่อคืนวานจักภายพันจักภาพแปะมันดันเราจูงตัดลากเงาหัวตีตัดตันหามีจิเลสตัวเก่าเหตุนำปาบอกฮือมาอยู่ไกลฮือเผาเอาไม่ไปในกันมันจังไรตัวถอยมาจ้องหอยได้ตนจิตกังวลอยากได้จุงเฝ้าไล่มันนี้กันตันหามีเกิดตองในแห่งห้องหัวใจรีบเรียวไวห้ามไว้อย่าเหือใดมีมานักปราชญากล่าวแก่ว่าเฮาพาแป้ใจตัวบ่เมามัวลายหลากได้โป้นจากต่างผ่านแถมประการหนึ่งใส่คนน้อยใหญ่ยิ่งใจโมหะหลายถูกต้องในแห่งห้องอินทรีย์จิตบอดดีปั่นบาปาเป็นฟ้ามัวดำบ่หันทำวิเศษย้อนกิเลสบังตาไฟตันหากรรมสะเอาราคะเอาตังจะจักอยู่ในลุมร้อนนักหน่วงคอนนำนาดังดอยปัปปัตตานั่นใส่เต่งนิบไว้ดีลีพระมุนีตนวิเศษจี้แจงจิตหันกลายเตสะนาไข่กล่าวแก่ฮือผาแป้ตัวมันฮือได้พันมวยมอดบ่ฮือรอดขึ้นมาโลภะนาทวนทีมาหุ่มหีใจเนวใจนั้นเหลวอยากได้ของน้อยใหญ่เข้ามาจุงมีศรัทธายังเชื่อใจไฟเอื้อยินดีเข้าของมีสละออกเอาทำฟอกไปนายฮือตานจะไปจะใจผาแป้ควายศัตรูอันมาจูมากนาฮือมันกวาดลานีราคะมีหลายอะไรแลมารุมแผ่ในใจไล่นีกระอย่าเป็นค่าตัวมันตันหาวันจองห้อยจากตามก้อยเครื่องขี่กันเฮาข้าการราคะมีถอยไล่ก็จักได้เครื่องการโกรธาคิวโคจักมีโตหลายประการโตสะหันมาเข้าจากมืดเศร้ามัวดำโมหะนำลิงข้ออ่อนจากลุ่มร้อนปานไฟกวนนี้ไกลอยากไกลบ่หือมันได้มีมาและนาตาสมาสาทะโบ
เหตุนั้นใส่คนน้อยใหญ่ยิ่งใจแม่นใจไม่ไฟหอยใครชื่นจ้อยสวัสดีได้สุขีจากนี้หรือตายจากนี้เมืองโคนนามได้เกิดโบโฮโอโฮนจันฟ้าจูงโอดโคดกล้าโกธาแม่นมีคนมาว่าให้บ่ตอบสายแต่โอมุกัน